ก็สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเฉพาะของเมมเบอร์แล้วก็คุณลูกช้างเขาเอาหัวข้อมาให้อันหนึ่งดูแล้วเอ๊ะมันก็ลองมาพูดก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหัวข้อนี้จริงๆคือสมัยก่อนผมก็เคยศึกษามันอยู่แต่นั่นก็สมัยที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ศึกษามันมากขนาดนั้นแล้วมันไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับมีแต่คนพยายามจะเอาการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไปรวมกับการแพทย์พื้นบ้านนะครับ เพราะว่าการแพทย์พื้นบ้านมันเหมือนกับว่าสามารถเข้าถึงชุมชนได้มากกว่าเข้าถึงประชาชนได้เยอะแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจทุกคนได้มากกว่านะครับแต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือว่าการรักษาของแบบพื้นบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลนะต้องบอกตรงๆนะมันไม่ค่อยได้ผลมันจะได้ผลเฉพาะในโรคที่มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่านั้นแหละนะครับโรคยากๆเนี่ยมันใช้การรักษาแบบพื้นบ้านมันทำอะไรไม่ได้นะครับที่สำคัญก็คือ อาจจะมีคนถกเถียงว่าเราใช้สมุนไพรบางอย่างมันใช้กันมานานแล้วถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่อยู่กันมาเป็น100ปีเป็น1,000ปีหรอกนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็ต้องมาบอกว่าการแพทย์แผนพวกนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วก็จริงแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลที่สำคัญคือเราอยู่ในยุคของข้อมูลแล้วก็การพิสูจน์ดังนั้นของที่เราใช้มานานเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลนะครับ เราต้องมาพิสูจน์กัน ถ้าเราไม่พิสูจน์แล้วเราบอกว่ามันได้ผล โดยที่อ้างว่ามันมีการใช้มานานแล้ว อันนี้เราก็คงเป็นคนตกยุคนะครับมันคงบอกว่าเฮ้ยเชื่ออย่างนั้นก็คงไม่ถูกต้องนะครับอืม หัวข้ออันเนี้ยที่อเมริกาไม่มีนะครับ holistic approach อะไรพวกเนี้ยอเมริกาไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันมันจะมีแค่คนพยายามจะทำนั่นแหละแต่ว่าต่อให้คนพยายามจะทำยังไงมันก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับว่าเป็นสากลมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับการทำ holistic approach เนี่ยก็คือแล้วแต่คนที่เขาจะทำดังนั้นมันจะมีเฉพาะบางทีบางโรงพยาบาลก็จะมีเฉพาะบางคนบอกว่าอ้างว่าฉันทำ holistic approach นะ บางโรงพยาบาลก็ไม่ได้อ้างแบบนั้นบางโรงพยาบาลเขาก็แบบเฮ้ยทุกคนเห็นด้วยเรามาทำ holistic approach กันดีกว่าก็สร้างเป็นหน่วยงานเล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำ holistic approach นะครับตรงนี้แหละที่บางคนเขาก็คิดกันนะครับอืมการรักษาต่อมลูกหมากโตในคนที่กิน Rivaroxaban ถ้าจะกินมันต้องถ้าจะทำมันก็ต้องหยุดยาครับต้องหยุดยาแน่นอนนะครับ พวกนี้ทำอะไรไม่ได้คือได้อย่างเดียวคือต้องหยุดยาไปแล้วก็ต้องเสี่ยงเอานะครับเสี่ยงเอาในช่วง2องอาทิตย์นั้นหวังว่ามันจะไม่มีปัญหานะครับโดยทั่วไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอกนะครับถ้าเกิดคนไหนที่เคยมีริ่มเลือดอุดตันสักที่หนึ่งแต่มันนานมาแล้วอะเกิน6เดือนเป็นต้นไปเราก็แบบถ้าจำเป็นต้องหยุดก็หยุดได้นะครับอืม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถหยุดได้เลยคือเราทุกครั้งที่เราเคยหยุดปุ๊บกันเกิดเป็นริ่มเลือดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ต้องรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ต้องรับความเสี่ยงทั้ง2ทางพร้อมกันหมายความว่าในวันที่เราทำการผ่าตัดเนี่ยเราต้องหยุดยามาก่อนหลังจากหยุดยาเสร็จทำการผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็หยุดอีก2วันแล้วก็กินต่อเลยในขณะที่เลือดยังออกอยู่นั่นแหละนะครับเลือดออกก็ให้เลือดนะครับ ทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องกินเพราะว่าถ้าทุกครั้งที่เราหยุดปุ๊บมันเกิดริ่มเลือดขึ้นมานี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับมันมีวิธีเดียวเท่านั้นเองนะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้ลองคุยเล่นๆก่อนดูซิว่ามีใครถามอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราพอตอนเราเข้าเรื่องแล้วเนี่ยคนถามเฉพาะเรื่องนี้เราอาจจะไม่ได้มองเห็นแล้วนะครับอืมที่เหลือยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ พี่ทริปก็ฝากบอกเราว่าถ้าจะสมัครเป็นเมมเบอร์นี้ทำยังไงนะครับก็ลองไปดูนะครับอืมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าตกลงแล้ว holistic approach หรือ holistic healthcare การดูแลสุขภาพองค์รวมมันคืออะไรกันแน่นะครับคือมันเป็นคำสวยหรูคำหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับต้องบอกว่าอย่างงี้ก่อนเวลาที่เราดูแลคนไข้คนหนึ่งเนี่ยเราไม่ใช่ดูแค่เรื่องของเขาเป็นโรคอะไรใช้ยาอะไรนะ เพราะว่าผมก็เคยมีประสบการณ์ว่าเวลาที่ผมทำงานใช้ทุนอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนนั้นเนี่ยมันมีคนไข้บางคนทำไมเขาถึงไม่ยอมทำตามที่เราบอกนะครับเขารู้ว่าเขาเป็นเบาหวานทำไมไม่กินยา
ทำไมถึงไม่มาตามนัดแล้วทำไมบางทีถึงปล่อยจนกระทั่งเบาหวานมันเป็นเยอะนะครับเราก็แบบหมอทุกคนก็คงจะเคยเจอแบบเนี้ยแล้วบางทีก็รำคาญเสียด้วยแบบเฮ้ยทำไมถึงเป็นแล้วไม่กินยาแล้วที่สำคัญคือถ้ามีญาติใครสักคนเป็นโรคอะไรสักโรคหนึ่งอย่างเงี้ยทำไมแบบไม่ยอมไปหาหมอทำไมจะดูแลตัวเองด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้ที่เราฟังแล้วมันไม่น่าจะได้ผลเนาะใช่ไหม มันก็คือคงจะมีแบบนี้ แต่มีวันหนึ่งเนี่ยมีคนไข้ของผมคนหนึ่งที่เขาเป็นเบาหวาน แล้วค่า A1C ของเขาหรือค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยมันสูงมาก12มั้งแล้วเราก็ให้ยาไปแล้วก็ไม่เห็นยอมใช้เลยทำไมมันเป็นอย่างงี้แล้วก็ไม่ยอมมาตรวจสักทีหนึ่งบางทีก็ไม่มามาทีก็มีปัญหาเยอะแยะไปหมดนะครับวันหนึ่งผมก็ไม่รู้อะไรโดนใจเหมือนกันก็เลยลองนั่งคุยกับเขาดูนะครับ ตอนตรวจเสร็จปุ๊บเราก็ตรวจแล้วก็มีเวลาว่างแป๊บหนึ่งเขาก็ยังไม่กลับผมเดินไปเจอเขาข้างนอกนะครับเราก็แบบเอ๊ะลองอยากรู้อะทำไมมันมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยทำไมถึงไม่ชอมใช้ยาก็ปรากฏว่าผมก็ได้ความว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่หารายได้หลักของบ้านนะครับแล้วบ้านเขาก็อยู่ไกลถ้าวันไหนเขาไม่ทำงานเขาก็จะไม่มีเงินใช้ในวันนั้นนะครับการเดินทางมาโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้เดินทางมาได้ง่ายๆนะครับอาจจะต้องรอรถ สัก1คันเพื่อที่จะมาถ้าวันนั้นรถไม่มาเขาก็มาไม่ได้นะเขาก็ต้องติดรถคนอื่นมานะครับเอ่อมีญาติที่ป่วยอยู่ที่บ้านก็ต้องดูแลลูกที่มีก็ต้องส่งเสียก็ต้องแบบทำงานอะไรสักอย่างขายนะครับถ้าเราดูอย่างงี้แล้วเนี่ยมันก็แบบชีวิตเขาก็ลำบากเนาะแล้วส่วนว่าทำไมถึงไม่ควบคุมอาหารคือคนพวกเนี้ยเขามีอะไรกินเขาก็ต้องกินน่ะ นะครับเขาไม่สามารถเลือกได้อย่างเราว่าเฮ้ยเราอยากจะกินสลัดวันนี้เราจะกินเนื้อวันนี้อันนี้เราไม่กินเพราะว่ามันมีปัญหานะครับกินแล้วเดี๋ยวมันมีเรื่องอย่างอื่นขึ้นตามมาเขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดถึงเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามองเฉพาะในตัวโรคอย่างเดียวมองในมุมของการรักษาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ทราบเรื่องพวกนี้ทั้งหมดแล้วบางทีเนี่ยการจ่ายยาให้เหมาะสม มันไม่ใช่แค่เหมาะสมกับโรคเท่านั้นแต่มันต้องเหมาะสมกับคนไข้คนนั้นนะครับทุกคนเนี่ยในทางการแพทย์เราจะมีวิธีในการรักษาคนไข้เราจะมีไกด์ไลน์ต่างๆบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้ต้องให้อินซูลินแล้วให้ขนาดนี้อินซูลินตัวนี้ไม่ได้ต้องให้ตัวนั้นต้องกินยาตัวนี้เพิ่มเสริมเข้าไปนะครับแล้วคุณลองดูไกด์ไลน์นั้นมันพูดถึงเฉพาะโรคอย่างเดียวแต่มันไม่ได้พูดถึงในตัวความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งมันมีแง่มุมอย่างอื่นอีกมากมาย ถ้าเรามัวแต่ให้อินซูลินเข้าไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ดูว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงเนี่ยมันอาจจะได้ปัญหาขึ้นมาแทนก็ได้นะครับอินซูลินมันต้องเก็บในที่เย็นถ้าบ้านเขาไม่มีตู้เย็นหรือไฟมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาอย่างเงี้ยให้อินซูลินไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามันก็เสียถูกไหมครับงั้นก็เลยต้องมานั่งวิเคราะห์กันหลายๆอย่างนะครับที่นอกเหนือไปจากการแพทย์ทั่วๆไปโอเคเราดูทางด้านสุขภาพแน่นอนอยู่แล้วแต่เราต้องดูอย่างอื่น สุขภาพทางด้านจิตใจนะครับทางด้านอารมณ์สังคมจิตวิญญาณเออพอพูดมาถึงตรงนี้คุณก็บอกคงจะสงสัยว่าเฮ้ยจิตวิญญาณเลยเหรอมันแปลว่าอะไรวะเนี่ยคนเราเป็นหมอผีหรือเปล่าวะต้องดูจิตวิญญาณคนไข้ด้วยนะเราต้องแบบนั่งทางในแล้วไปดูตรวจสอบจิตใจของเขาหรือเปล่านะครับก็ไม่นะครับจริงๆในคำว่า ตัวจิตวิญญาณเนี่ยมันมีอะไรที่หลายๆอย่างนะครับก็คือข้อแรกเราต้องดูว่าจุดหมายหรือเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของเขาคืออะไรนะตรงนี้สำคัญแล้วเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีความหมายในการมีชีวิตได้อย่างไรถ้าเขาอยู่ไปวันๆไม่มีเป้าหมายชีวิตใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีถูกไหมครับมันก็อาจจะทำให้ เขาก็อยู่ไปวันๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องขวนขวายหาอะไรมามากกว่านี้นะครับการที่เขาสามารถที่จะมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะครับบางคนต้องบอกว่าเฮ้ยเรามี higher self นะครับมีตัวตนที่สูงกว่าเหนือกว่านะครับแล้วสามารถที่จะคอนเน็กต์กับพวกเนี้ยได้หรือเปล่าก็มีความสำคัญเหมือนกันที่จำเป็นต้องทราบเรื่องพวกนี้นะครับอืม นั้นตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องไปรอดูด้วยนะครับความสงบภายในจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดคนในใจมันไม่สงบเลยอย่างเงี้ยนะครับมีแต่คิดเรื่องปัญหาต่างๆเขาก็จะแย่ได้ถูกไหมครับทำให้การรักษาของเรามันมีปัญหาการที่เราต้องไปดูเรื่องของความเชื่อของเขาด้วย
ความเชื่อสิ่งที่เขาให้ค่านะครับพวกเนี้ยมันมีความสำคัญอ่าการที่เขาเข้าใจตัวเองเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเข้าใจว่าอะไรนะครับพวกเนี้ยมันมีผลหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเรื่องของจิตวิญญาณมันคือการดูเรื่องพวกนี้ไม่ใช่บอกว่าจิตวิญญาณก็คือการไปดูว่าเขามีวิญญาณอะไรอยู่หรือเปล่ามีวิญญาณตามหลอกหลอนมีใครนั่งอยู่บนไหล่หรือเปล่าหรือว่าไปดูซิว่าเขามีสายมูหรืออะไรพวกนี้ยังไงบ้างนะครับหรือนับถือศาสนาอะไรมันไม่ใช่แค่ศาสนานะครับมันต้องดูถึงความเป็นตัวของเขาด้วยนะครับในแง่ของการเข้าใจชีวิต อ่าวิถีต่างๆ การคิดพวกนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทราบในแง่ของ holistic approach นะครับอืมนั่นแหละนะครับงั้นตรงนี้ก็คงจะต้องดูหลายๆแง่หลายๆมุมอย่างบางคนถ้าเรารักษาแต่ทางด้านของร่างกายปุ๊บแล้วถ้าเกิดคนนี้เขามีซึมเศร้าอยู่ในร่างกายแล้วเราไม่ได้ดูแลล่ะเออนะคนบางคนซึมเศร้าเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ยอมรักษาก็ได้ พอไม่ยอมรักษาโรคมันเป็นมากขึ้นก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่แบบโอ๊ยอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เนาะเนี่ยเราก็เจ็บออดๆแอดๆต้องคอยเป็นภาระของคนอื่นเขาอีกอย่างงี้เราตายไปเลยดีกว่าถูกไหมมันก็มีคนที่คิดแบบนี้เหมือนกันถ้าเราพลาดในเรื่องของเรื่องพวกนี้ไปก็แย่ได้หรือบางกรณีเนี่ยถ้าเราไม่ถามประวัติให้ดีเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นสมมุติมีคนแก่คนหนึ่งมาหาเราบอกว่าเฮ้ย เราปวดหลังปวดเอวปวดทุกอย่างนะครับแล้วเราก็เฮ้ยจ่ายยาแก้ปวดไปป้าเอายาแก้ปวดไปกินเอายาไปนวดไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถามดีๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยเขามีภาระอะไรสักอย่างที่ต้องแบกของหนักอยู่ตลอดเวลานะครับแบกเป้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งตลอดเวลาแบกย่ามอยู่ข้างใดข้างหนึ่งตลอดเวลานะครับหรือวิถห้องบ้านเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยถ้าเราไปลองดูถ้ามันต้องแบกของหนักอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะต้องให้เขามีการปรับท่าทางแบกก็ต้องให้น้ำหนักมันเท่าๆกันทั้ง2ข้างมันจะได้ไม่เอนไปข้างใดข้างหนึ่งลดอาการปวดของเขาได้อย่างงี้เป็นต้นนะครับจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้มันโอเคเขาอาจจะมีสายตายาวมีปัญหาต่างๆถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปหกล้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาได้แล้วคนอายุเยอะหกล้มก็ไม่ใช่เรื่องปกติถูกไหมครับมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาที่นำไปสู่การเสียชีวิตแล้วก็การพิการได้ เราก็คงจะต้องถามเขาดูซิว่าเฮ้ยเวลาที่เขาอยู่บ้านเนี่ยมันมีปัญหาอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับมีประวัติเคยหกล้มมาก่อนไหมถ้ามีอันนี้เราต้องซักประวัติแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันถึงหกล้มได้นะครับเป็นเพราะสายตาไม่ดีเป็นเพราะว่าที่บ้านมีของระเกะระกะเยอะหรือเป็นเพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีกระดูกทับเส้นมีอาการเจ็บปวดที่ไหนนะครับพวกนี้มันก็จำเป็นจะต้องประเมินให้มันครบๆทุกอย่างนะครับแบบนี้เลย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีคนพยายามเอาหลายๆอย่างมาตอบโจทย์ เช่น Lifestyle Medicine เป็นต้นนะครับเขาก็จะพยายามดูซิว่ารวมๆแล้วเนี่ยเรามีวิถีชีวิตเป็นแบบไหนนะครับจริงๆ Lifestyle Medicine เนี่ยผมว่ามันเหมือนเป็นการสั่งการรักษาอะไรสักอย่างซึ่งเหมาะกับคนคนนั้นนะครับทุกคนรู้ดีแหละว่าออกกำลังกายมันดีแต่เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นจะออกกำลังกายแบบนั้นได้เช่น สมมุติว่าเขาทำงานทั้งวันคุณจะให้เขาไปวิ่งมาราธอนเหรอมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าเขาทำงานแบบนั้นบ่อยๆแล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเองนะครับแบบนี้เป็นต้นหรือบางคนมีอาการปวดตรงนั้นตรงนี้เขาจะไปออกกำลังกายเหมือนคนทั่วไปมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เราตอบคำถามเมมเบอร์แล้วเราคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับว่ามันจะต้องดูแลอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้ามีใครถามคำถามมาสักอย่างเนี่ยแล้วเราจะ approach แบบ holistic ได้อย่างไรนะครับคุณเปี๊ยกบอกว่าที่ไทยจะมีแพทย์แผน Fammed มาช่วยดูแลมีสหวิชาชีพต่างๆออกไปเยี่ยมบ้านด้วยอ่ามันก็โอเคดีอยู่นะครับ แต่ผมก็ต้องขอพูดตรงๆว่าปัญหาของ Family Medicine ในเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่เป็น Family Medicine ซึ่งเป็นอุดมคติจริงๆนะครับในทางการแพทย์เนี่ยหรือวงการของหมอเนี่ยมันยังมีการดูถูก Family Medicine พอสมควรเลยนะว่าเฮ้ยเรียนอะไรไม่ได้เนี่ยก็ไปเรียน FamMed สิมันมีคนคิดอย่างงี้นะครับคิดว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นหมอไม่เก่งหรือเปล่าวะไปเรียน FAMED เนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้รับการโพรโมตไม่ได้รับการอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้รับการ recognize นะครับคือคนทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของ Family Medicine จริงๆนะครับคิดว่าเฮ้ยมันอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเนี่ย Family Medicine เนี่ยเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งของ Holistic Approach นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เพียงแค่ดูเฉพาะร่างกายของคนไข้แต่มันต้องดูไปถึงองค์รวมที่บ้านเขาอยู่กันยังไงนะครับสังคมที่เขาอยู่เป็นแบบไหนความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวนะครับความเข้าใจในโลกของเขานะครับ เรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนาต่างๆมีความเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับแล้วไม่ใช่หมอคนเดียวที่เข้ามาในการรักษาแบบนี้นะครับก็อย่างที่คุณเพียวเล่านะครับว่ามันจำเป็นจะต้องมีคนหลายๆคนมีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับนักกายภาพบำบัดเภสัชกรพยาบาลยังต้องมีนักสังคมสงเคราะห์อีกนะครับถูกไหมต้องมีนักสังคมสงเคราะห์มีนักโภชนาการนะครับนักจิตบำบัดจิตแพทย์ นี่พวกนี้ต้องมาเกี่ยวข้องกันหมดเลย แล้วก็บางครั้งเนี่ยที่อเมริกาอาจจะต้องรวมไปถึงเรื่องของศาสนาพระนะครับนักบวชบาทหลวงนะครับอิหม่ามมีหมดเลยที่อเมริกาเนี่ยเราก็ต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยคนพวกนี้เขาจำเป็นจะต้องมาเข้าร่วมกับสหวิชาชีพเพื่อดูแลคนไข้คนนั้นแบบองค์รวมแบบนี้เป็นต้นนะครับอืมเป็นภูมิแพ้ ติดเชื้อบ่อยแสบคอบ่อยๆควรแก้ยังไงควรแก้ที่ภูมิแพ้ก่อนเลยครับซึ่งภูมิแพ้มันแก้ยังไงผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับถ้านอกเหนือจากการออกกำลังกายพักผ่อนเยอะๆเรื่องของความเครียดนะครับเรื่องของการหาสิ่งที่แพ้ให้เจอถ้าหาไม่เจอเนี่ยต้องไปหาให้เจอก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าแพ้อะไรแล้วมันยังเป็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปเจอสิ่งที่แพ้อยู่เรื่อยๆก็ได้ถ้าเจอสิ่งที่แพ้อยู่เรื่อยๆเนี่ยบอกได้เลยครับไม่มีทางดีขึ้นไม่มีทางดีขึ้นเลยนะครับ มันจำเป็นจะต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะครับนี่แหละส่วน holistic approach เนี่ยคือถ้าเราไม่เข้าใจคนไข้อย่างแท้จริงแล้วเราก็หลายครั้งเราจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงว่าการรักษามันควรจะเป็นแบบไหนแล้วเราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่รู้เราจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำตามที่เราแนะนำนะฮะงั้นตรงเนี้ยคงจะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้จริงจังนะครับ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณแพ้เป็นภูมิแพ้บ่อยๆแล้วมันไม่ยอมหายสักทีเนี่ยนะครับผมบอกว่าเฮ้ยคุณต้องรู้ก่อนสิว่าคุณแพ้อะไรถูกไหมแต่มันก็ต้องซักประวัติลงไปอีกว่าเฮ้ยแล้ววันๆเนี่ยทำอะไรบ้างมีโอกาสเจอสิ่งที่แพ้ได้ยังไงนะครับถ้าเป็นผมก็จะถามว่าแล้วเวลาที่เราอยู่ตรงไหนที่มันมีอาการแพ้สถานการณ์แบบไหนที่เรามีอาการขึ้นมาลองหลับตานึกภาพซิว่าสถานการณ์นั้นมันมีอะไรอยู่รอบข้างไหมนะครับ มันมีอะไรอยู่รอบข้างหรือเปล่า เรากำลังทำอะไรอยู่ แบบไหนที่เราเป็นบ่อยนะครับแบบเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะพอบอกได้คร่าวๆว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง แต่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ะเช่นสมมุติว่าเราเป็นพนักงานที่ต้องดูแลต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเราดันไปแพ้เกสรดอกไม้บางอย่างที่อยู่ในนั้นอย่างเงี้ยอย่างงี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ถูกไหมครับถ้าเราหลีกเลี่ยงเอางานก็ไม่มีทำดังนั้นในคนประเภทนี้ที่จำเป็นจะต้องเจอกับสิ่งที่แพ้อยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะเป็นจะต้องใช้ยาที่มันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็ต้องใส่หน้ากากในการทำงานนั่นแหละถ้าเป็นไปได้ก็ N95 มันจะได้ลดอาการแพ้มากกว่าหน่อยนะครับเราก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเราอาจจะต้องสอนว่าเฮ้ยเวลาที่เราใส่หน้ากากต้องใส่ให้แนบ ถ้าใส่นานๆแล้วหน้ากากมันอาจจะมีความชื้นอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนหน้ากากนะครับเราก็ต้องมาคำนึงถึงว่าแล้วหน้ากากมันแพงอะทำยังไงดีนะครับบางทีบางคนเขาหามาไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็บอกโอเคถ้า N95 ซึ่งมันดีที่สุดเราหามาไม่ได้มันแพงคุณก็ใช้หน้ากากธรรมดาแต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นหน้ากากที่มันแนบไปกับหน้าให้ชัดเจนหรือว่าอาจจะใส่หน้ากากผ้าไว้ข้างนอกเผื่อว่าเราจะมาซักก็ได้อย่างงี้เป็นต้นหรือจะเอาหน้ากากผ้าไว้ข้างใน แล้วเอาหน้ากากธรรมดาไว้ข้างนอก2ชั้นแนบกับหน้าอันนี้ก็อาจจะพอช่วยได้ในเรื่องของการประหยัดถูกไหมครับเราไม่ได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนนั้นนะครับแต่ว่าเราดูที่องค์รวมว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนั้นคืออะไรก็เหมือนกับการให้เคมีบำบัดในคนไข้นั่นแหละไม่ใช่ว่าทุกคนให้เคมีบำบัดแล้วมันจะดีให้ยามุ่งเป้าแล้วมันจะดีบางคนมันให้ยามุ่งเป้าไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแพงเกินไปหามาไม่ได้ มีภาระค่าใช้จ่ายถ้าท่านจะใช้ยามุ่งเป้าแล้วหมดตัวนะครับมีหนี้สินเยอะแยะก็อยู่อย่างไม่มีความสุขอยู่ดีอย่างงั้นเนี่ย
แปลว่าเราอาจจะไม่ใช้ยามุ่งเป้าเราอาจจะใช้ยาตัวอื่นที่มันต่อโรคเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับยาตัวบำบัดตัวอื่นแต่มันเหมาะสำหรับสถานการณ์นั้นมากที่สุดนี่แหละครับนะที่เราต้องมาลองดูอืม FanMed คือสาขาที่ขาดมากที่สุดในประเทศไทย มันไม่ใช่แค่ขาดนะครับ มันคือต้องบอกก่อนไม่มีใครอยากจะทำอะเอางี้เลยนะอย่างผมเองผมก็ไม่อยากทำนะ Family Medicine นะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้ดีสวยหรูขนาดนั้น มันคือแบบเฮ้ยเราต้องไปเป็นหมอชาวบ้านเหรอไปเดินตามบ้านต่างๆคือภาพมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่สบายอยู่โรงพยาบาลอยู่ตามคลินิกตรวจคนไข้แล้วก็อยากเป็นหมอเฉพาะทางอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมนับถือคนที่เขาตั้งใจจะเป็น Family Medicine จริงๆเลยนะเขาต้องมีความเข้าใจความรักแล้วก็ความอดทนมากพอสมควรที่เขาจะดูแลคนไข้ในแบบนี้ได้นะครับ มันก็ต้องมีการโพรโมตให้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นถึงความสำคัญปุ๊บมันก็ไม่มีใครอยากจะมาเรียนถูกไหมครับนั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจนะครับผ่าไซนัสอักเสบผ่าแล้วให้หายไปเลยมันอาจจะไม่หายไปเลยก็ได้ครับคือทุกคนเนี่ยอยากจะหายขาดทั้งนั้นแหละครับแต่คุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้อะไรต้องตามที่เราต้องการให้มันหายขาดได้เป็นไปได้อย่าง100%นต์นะครับ บางทีผ่านแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างคนไซนัสอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันจะมีบางโรคที่ผมเจอก็เดี๋ยวก็ผ่าอีกแล้วเดี๋ยวก็ผ่าอีกแล้วนะครับไม่หายขาดสักทีมันเป็นอย่างงั้นตลอดชีวิตก็มีส่วนบางคนผ่าครั้งเดียวแล้ว10ปีไม่ต้องผ่าอีกเลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว10ปีมันก็กลับมาเป็นใหม่เราก็เจอแบบนั้นเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิดนั่นแหละมันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณผิดหวังก็ได้นะครับแล้วพอผิดหวังไม่พอมันก็อาจจะไปโทษหมอไม่เก่งหรือเปล่าหมอเลี่ยงไข้หรือเปล่าทำไมเขาถึงอย่างนั้นอย่างงี้นะครับอันเนี้ยมันเป็นที่ความเข้าใจของเราเองซึ่งมันไม่ถูกต้องเราต้องเข้าใจแล้วก็เรื่องของความคาดหวังมันเป็นสิ่งที่แบบเอ่อเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ก่อนนะครับวันนี้ผมตอบเฉพาะเมมเบอร์นะครับนี่แหละคนอื่นๆส่งคำถามมาได้แต่ว่าเราก็คงจะไม่ตอบในวันนี้อาจจะเป็นวันอื่นที่เราตอบนะครับ ถ้าจะเป็นเมมเบอร์ทำยังไงก็มาดูการสมัครแล้วกันนะครับว่าจะทำเช่นไรนะครับนี่คุณปุ๊ก็ไม่รู้จัก Family Medicine ว่ามันเป็นยังไง Family Medicine คือการดูแลทั้งครอบครัวเลยครับทั้งจริงๆคือหมายความว่าต้องดูแลได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็กบางคนทำคลอดได้ด้วยนะครับทำคลอดได้ดูแลเด็กแรกคลอดดูแลเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่คนในครอบครัวดูได้หมดต้องไปบ้านคนไข้ประเมินดูซิว่าบ้านเขามันมีปัญหาอะไรได้บ้างนะครับปัญหาระหว่างคนในครอบครัวปัญหาสังคมปัญหาที่อยู่อาศัย สุขลักษณะอนามัยมันเป็นแบบไหนเนี่ยก็ต้องรู้หมดทุกอย่างเลยนะครับนี่คือเป็น Family Medicine นะครับแล้วก็จะมีการออกเยี่ยมบ้านเป็นระยะไปกันหลายๆคนนะครับโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาไปคอยดูให้ที่นั่นด้วยบางทีก็ต้องมีหน่วยงานชีวอนามัยพวกเนี้ยไปดูนะครับบางทีก็ไปดูเรื่องของสถานที่ทำงานซึ่งก็อาจจะมีความคาบเกี่ยวกันกับพวกอาชีวอนามัยนะครับนี่แหละ อเมริกามี Family Medicine ครับไทยเนี่ยไม่ได้เป็นต้นกำเนิดของ Family Medicine ครับมันมาจากต่างประเทศก่อนทุกอย่างที่ไทยมีเนี่ยมันไม่ได้มาจากประเทศไทยครับมันมาจากต่างประเทศหมดทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเข้าใจไว้เลยนะครับว่าสาขาเนี้ยมันเป็นสาขาของอเมริกาของต่างประเทศก่อนที่จะมาไทยนะครับอืมนั่นแหละขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืม แต่จริงๆหัวข้อเนี้ยมันต้องมีความมันต้องมีคำถามที่ตรงๆมันถึงจะสามารถเล่าให้ฟังได้เพราะว่าถ้าไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามเรื่องนิยามเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมันน่ะแค่นี้จบแล้วครับไม่มีอะไรอีกแล้วเราสามารถปิดไลฟ์ได้ตอนนี้เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนมันจะดูไปถึงทุกอย่างอะคือพูดง่ายๆมันต้องดูทุกอย่างที่นอกเหนือไปจากตัวโรคด้วย นะครับทั้งอาหารการกินที่อยู่อาศัยสภาพจิตใจทางวิญญาณหรืออะไรพวกเนี้ยอารมณ์นะครับปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ
ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับบอกว่าหัวใจหลักของสุขภาพองค์รวมคือ nutrition exercise water sunlight temperance air rest trust มันมีคนพยายามจะสร้างตัวย่อพวกนี้ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับผมเนี่ยนะเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับขอให้เราเข้าใจว่ามันมีมากกว่า1แง่มุมเท่านั้นเองในการที่เราพิจารณาคนหนึ่งนะครับและจริงๆเนี่ยพวกนี้มันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเอาเรื่องที่สุดยอดฮอตฮิตเลยเรื่องดารา2คนที่เลิกกันใช่ไหม น้องนายกับใบเฟิร์นใช่ไหมอันเนี้ยฮอตฮิตสุดเลยทุกคนเป็นยังไงมันต้องมีคนที่แบบอยากจะรู้แหละว่าทำไมเขาเป็นอย่างงั้นแล้วก็บางคนก็ไปตีความว่าเฮ้ยนี่เขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้อันนี้แม่เขาอาจจะมีปัญหาก็ได้ทำไมต้องเป็นอย่างงั้นทำไมต้องเป็นอย่างงี้โอ้โฮออกมาวิจารณ์ใหญ่เลยนี่คือไม่ใช่ holistic approach ครับนี่คือท่านน่ะวิจารณ์ไปในมุมมองของท่านเองคือไม่ได้รู้ทั้งเรื่อง holistic approach เนี่ยเขาต้องการให้เรารู้ทั้งเรื่อง ก่อนที่เราจะสั่งการรักษาไม่ใช่สั่งด่านะครับพูดง่ายก็คือถ้าเป็นกรณีเนี้ยจะ holistic approach นะครับท่านต้องเงียบไว้ก่อนเลยแล้วก็ต้องไปศึกษาเรื่องพวกเนี้ยต้องเป็นคนในพูดง่ายๆต้องเป็นคนในที่อยู่ในเรื่องพวกเนี้ยแล้วรู้ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถึงจะออกมาพูดนะครับถ้าไม่รู้เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยเราออกมาพูดเนี่ยมันมักจะไม่ถูกต้องแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหานะครับแล้วจริงๆพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วอันนี้ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราเป็นดาราที่ประเทศไทยสมมุติว่าเราเลิกกับคนคนหนึ่งมันต้องออกมาแถลงข่าวด้วยเหรอถูกเปล่ามันไม่เห็นมีความจำเป็นที่ว่าเราจะต้องออกมาแถลงข่าวแล้วแถลงข่าวเฉยๆไม่พอนะบางทียังต้องมาขอโทษคนในสังคมขอโทษนักข่าวขอโทษแฟนคลับขอโทษทำไมมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยถูกไหมครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยว่าทำไมเราต้องขอโทษด้วย คือคน2คนมันไปกันไม่ได้นี่ต้องขอโทษคนรอบข้างเลยเหรอใช่ไหมครับสมมุติว่ามีคนคู่หนึ่งที่ไม่ใช่ดาราอะไรทั้งสิ้นแล้วเขาเลิกกัน2คนนี้ต้องตั้งโต๊ะแถลงต่อเพื่อนๆเขาหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฝ่ายชายเพื่อนฝ่ายหญิงพ่อแม่ทุกคนมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะตั้งโต๊ะแถลงอยู่ตรงเนี้ยให้ทุกคนฟังแล้วเราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่เราไม่สามารถไปต่อกับรักครั้งนี้ได้ มันไม่มีคนเขาทำกันแบบนั้นหรอกครับถูกไหมครับมีแต่เนี่ยแหละดาราประหลาดอย่างเดียวที่มันเป็นแบบนี้แล้วผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะรู้ดีเวลามีข่าวดาราเลิกกันมันไม่มีใครที่ออกมานั่งแบบตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วขอโทษนะคุณมาอเมริกานี่จะไม่เคยเห็นเลยว่ามันมีดาราออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเหตุการณ์ที่ตัวเองเลิกกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ขอโทษสื่อต่างๆด้วยว่าเราต้องเลิกอันนี้มันประหลาดอย่างหนึ่งแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่ holistic approach ที่แบบจริงๆจังๆดังนั้น holistic approach เนี่ยไม่ใช่แค่ทางการแพทย์เท่านั้นนะคุณเอาไปใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตนี่แหละนะครับแล้วมันสอนให้เราเป็นคนรอบคอบมองให้ครบทุกแง่ทุกมุมนะครับไม่งั้นถ้าเรามองแค่มุมเดียวเราอาจจะไม่ใช่คนที่ชนะก็ได้นะครับเหมือนถ้าคุณเป็นนักกีฬาอะไรสักอย่างโอเคความสามารถทางการกีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญถูกไหมครับแต่ความสามารถที่มันมากกว่านั้นก็คือ คุณต้องเข้าใจในการควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเองให้ได้ควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ได้หมายความว่าคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองในการแข่งขันในการไม่ย่อท้อในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทั้งในเรื่องของการฝึกนะครับการควบคุมความกดดันที่เกี่ยวข้องในขณะที่คุณกำลังแข่งอยู่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับความกดดันที่เกิดจากแฟนคลับทั้งหลายแหล่จากสื่อต่างๆเวลาเอาข่าวคุณไปเล่นคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเลยก็ได้ แต่เขาเอาข่าวคุณไปเล่นแบบนั้นคุณจะทนกับแรงกดดันแบบนี้ได้ยังไงที่จะไม่ให้มันมีผลต่อสภาพจิตใจแล้วสุดท้ายก็มามีผลต่อการแข่งขันของคุณนะครับดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจคนคนหนึ่งดังนั้นโคชของนักกีฬาพวกเนี้ยเขาไม่ใช่แค่สมมุติเป็นโคชเทนนิสเงี้ยไม่ได้ฝึกให้ตีเทนนิสอย่างเดียวฝึกมีตารางเช้ากลางวันเย็นต้องกินอย่างง้นกินอย่างงี้นะครับไม่เขาต้องฝึกสภาพจิตใจคนพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าฝึกสภาพจิตใจปุ๊บมันก็จะมีความเก่งขึ้นนะครับนั่นแหละไม่งั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยเราตีเทนนิสเก่งมากเลยตีด้วยความแรงแต่พอไปแข่งจริงเนี่ยทำไมมันแพ้เขาจังเลยนะครับเจอกดดันนิดหนึ่งก็ไม่ได้แล้วบางทีตีแพ้ครั้งหนึ่งเลิกตีแล้วแต่ก่อนเคยชนะมาตลอดเนี่ยมาครั้งนี้ครั้งเดียวที่มันแพ้แล้วรู้สึกโอ้โฮดาวน์เลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆนะครับที่เราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
คุณวัชราพันธ์บอกว่าแสบคอตอนกินน้ำแข็งใส่โค้กถ้าอย่างงั้นก็แปลว่าไม่ควรกินถูกไหมครับสาย N94 ของ 3N ทำงานตลอดมักกำเริบตอนทำงานกับตอนตื่นเช้าๆจะมีน้ำมูกล้างจมูกน้ำมูกไม่เยอะแล้วถ้าจอดไว้ในรถถ้าจอดไว้ในที่มีรถวิ่งไปมาบ่อยฝุ่นเกาะข้างนอกไอจะกำเริบถ้างั้นก็ชัดเจนว่า1มันเป็นฝุ่นอันที่2น้ำแข็งใส่โค้กถ้าเรากินน้ำแข็งใส่โค้กแล้วเป็นเราก็ต้องเลิกกินตรงนี้ก่อนนะครับหรือบางคนมีกรดไหลย้อนก็ยิ่งทำให้มีอาการง่ายขึ้นกว่าปกติได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราล้างจมูกแล้วเราใส่หน้ากากทำงานแล้วมันยังเป็นปัญหามันอยู่ที่2องอย่างอย่างแรกตอนที่เราใส่หน้ากากแล้วถ้าเราใส่หน้ากากแล้วเรายังเป็นนะไอ้หน้ากากเราอะมันสะอาดหรือเปล่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นไหมมันถึงทำให้เราเป็นอยู่เรื่อยๆบางทีเราไปจับอะไรที่เราแพ้แล้วเราจับหน้ากากแล้วมันก็เข้าไปในหน้ากากเรามาแปะที่จมูกเราปุ๊บเราก็หายใจของที่เราแพ้เข้าไปตลอดเวลามันก็จะอาการไม่หายถูกไหมครับแล้วต้องมั่นใจว่ามือเราเนี่ยไม่ได้ไปจับอะไรแปลกๆมาแล้วก็หน้ากากเราไม่ได้แบบใช้ค้าง ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งมันเกิดสารที่มันก่อภูมิแพ้แล้วมันอยู่ข้างในนั้นทำให้เราหายใจเข้าไปแล้วมันก็ไม่หายนะครับหรืออันที่2ก็คือคุณหายใจเอาสิ่งที่แพ้เข้าไปก่อนแล้วใส่หน้ากากตามไปทีหลังคือมีอาการก่อนที่จะใส่หน้ากากแบบนี้อาการมันไม่ได้หายไปไหนถูกไหมครับเพราะว่าคุณหายใจสิ่งที่แพ้เข้าไปในจมูกเรียบร้อยแล้วและใส่หน้ากากตามเข้าไปมันจะไปหายได้ยังไงนะครับดังนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเยอะก็ต้องล้างจมูกเช้าเย็น หลังจากล้างจมูกก็อาจจะต้องพ่นสเตียรอยด์เข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการแพ้พอสงบเสร็จปุ๊บค่อยใส่หน้ากากต้องมั่นใจว่ามือตัวเองไม่ไปจับอะไรที่มันแพ้แล้วถึงจะใส่เข้าไปนะครับอันนี้แหละที่สำคัญนะครับ Family Medicine เหมือนเวชศาสตร์ครอบครัวมันก็แปลตรงๆว่าเวชศาสตร์ครอบครัวนี่แหละครับนะมีลูกตอนอายุมากเราจะดู Holistic Approach ของลูกได้ยังไงดีกลัวว่าเขาจะไปแสดงโรคเยอะตอนโต คุณชัดชาติมีน้องที่มีปัญหาด้านการได้ยินจะไปตรวจเจอก่อนได้ยังไงตรวจเจอก่อนไม่ได้ครับไม่มีทางที่เราจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเด็กนะครับเราอยากจะให้เด็กเนี่ยคลอดออกมาแล้วเขาเป็นคนที่แข็งแรงไม่มีปัญหานะครับอย่างดีเราก็ตรวจได้แค่บางอย่างเท่านั้นเราไม่สามารถตรวจได้ทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนบอกว่าเฮ้ยเราตรวจทุกอย่างแล้วเนี่ยก่อนคลอดหมอเขาว่าทุกอย่างปกติดีหมดแล้วทำไมคลอดออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มีทางที่จะรู้ทุกอย่างบนโลกนี้ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าคุณยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ได้แล้วล่ะก็ชีวิตนี้คุณไม่มีทางมีความสุขแน่นอนเพราะว่าคุณจะมีความคาดหวังกับอะไรสักอย่างแล้วเมื่อมีความคาดหวังมันจะมีผิดหวังเสมอนะครับส่วนมีผิดหวังขึ้นมาแล้วคุณจะทำยังไงกับความผิดหวังนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วบางคนเนี่ยจะจมกับความผิดหวังพอจมเสร็จปุ๊บแล้วจะโทษคนอื่นเลยหลายคนที่ผมเห็นมาจะเริ่มโทษแล้วหมอไม่ดีเลยหมอคนนี้พูดจาไม่ดีที่พูดจาไม่ดีบางทีเพราะว่าเขาพูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ยิน ไม่ชอบเลยคนนี้ทำไมอะทำไมคนนี้เขาถึงตรวจแบบนี้กลับมาบ้านเราไปฟังอีกคนหนึ่งเขาบอกอีกอย่างหนึ่งนี่ทำไมอะทำไมเขาไม่เหมือนกันนะครับมีความคาดหวังมีความผิดหวังหลังจากนั้นก็เริ่มโทษคนอื่นนะครับโทษในสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับทำไมเขาต้องเสียชีวิตด้วยเดี๋ยวคนเราเกิดมาก็ต้องเสียชีวิตกันทุกคนเนาะเราไปห้ามมันไม่ได้มันจะเสียเร็วเสียช้ามันก็ต้องเสียสักที่หนึ่งนี่แหละถูกไหมครับอืม ดังนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราต้องอย่าไปคาดหวังกับอะไรมากนะครับคุณจะคาดหวังอะไรก็ได้นะแต่คุณต้องเตรียมรับกับความผิดหวังไว้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังนะครับอันนี้อันดับแรกเลยนะแล้วจะมีลูกตอนโตแน่นอนว่าคุณจะต้องมีการประเมินร่างกายหลายๆอย่างลูกออกมาก็ต้องแน่ใจว่ายิ่งเราอายุเยอะอยากมีลูกลูกออกมาก็ยิ่งมีความผิดปกติโอกาสเกิดความผิดปกติสูงกว่าการมีลูกในอายุน้อย ดังนั้นเขาถึงไปฝากไข่ตั้งแต่ก่อนอายุ35ไงครับถ้าเกิดเลย35ไปแล้วเนี่ยฝากไข่ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับฝากไปมันก็อาจจะได้ปัญหาตามมาด้วยเหมือนกันนะครับอืมนั่นแหละสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ แล้วถ้าเรามีลูกออกมาหลายๆคนนะก็อยากจะให้ลูกได้ดีแต่การเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็บางคนเอาความเป็นตัวเองไปเจ้ากี้เจ้าการกับลูกจนเกินไปแล้วมองว่าลูกเป็นสิ่งของเมื่อไหร่ที่เรามองความสัมพันธ์เป็นสิ่งของแล้วล่ะก็เมื่อนั้นนี่แหละที่มันจะมีปัญหานี่ลูกของฉันจะทำอะไรก็ได้ลูกของฉันคิดว่าวิธีนี้ดีที่สุด คุณจะมาทำวิธีอื่นคุณก็ไปทำกับลูกคุณไปแต่ฉันจะทำวิธีนี้กับลูกฉันไอ้อย่างงี้แหละที่มันมักจะมีปัญหานะครับมันเป็นวิธีที่ลูกเขาอาจจะต้องการหรือเปล่านี่ยังไม่มีใครรู้เลยถ้าลูกเขาไม่ต้องการแล้วคุณไปทำ
แล้วถ้าลูกยิ่งกตัญญูด้วยบอกโอ้โฮแม่เขาอยากให้ทำแบบนั้นเนาะแต่เราไม่ชอบเลยแต่อดทนเพื่อแม่เถอะอดทนไปอดทนทนๆๆไปสุดท้ายลูกทนไม่ไหวเป็นไงซึมเศร้าติดเพื่อนไปใช้ยาเสพติดกลับมาหาแม่ที่บ้านโดนแม่ด่าอีกเนี่ยไปทำอะไรมากลับดึกดื่นทำไมถึงเป็นแบบนั้นรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงทำไมอะรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง อย่างเงี้ยนะครับเจอทีไรก็ด่ากันทุกทีทะเลาะกันทุกทีนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่า holistic approach แล้วครับเพราะว่าคุณไม่รู้จักจิตใจของลูกตัวเองเลยทำไมฉันจะไม่รู้จักลูกจิตใจของลูกตัวเองฉันเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะจนถึงตอนนี้ทำไมฉันจะไม่รู้เถียงอีกนะมีแม่หลายคนเนี่ยเถียงแบบนี้ประจำเลยแต่ว่าเคยนั่งถามลูกจริงๆหรือเปล่าว่าตกลงสิ่งที่เราทำเนี่ยลูกเขาโอเคหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่ชอบทำไมมีเรื่องบางเรื่องเขาถึงปิดบังนะครับบางทีสิ่งที่ลูกเอามาพูดให้เราฟังแล้วเราไปบ่นไปด่าเขาก่อนอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากฟังครับอย่างถ้าผมไปปรึกษาใครสักคนแล้วคำแรกที่เขาพูดกับผมเลยนะคือเฮ้ยมึงผิดว่ะ ทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้คือด่าก่อนเลยอะเฮ้ยถ้าเป็นฉันเจอแบบนี้ก็ไม่ได้นะมันไม่ได้อะไรเงี้ยอืมใครก็แล้วแต่ที่เริ่มต้นด้วยการใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปก่อนนั่นคือเราไม่ฟังเขาแล้วนะครับ Holistic approach เนี่ยอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือการฟังคนอื่นเขาจริงๆการฟังไม่ใช่แปลว่าการได้ยินแล้วไม่ได้แปลว่าการใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปฟังเฉยๆฟังเฉยๆเลยนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับอืม ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้อย่างที่บอกผมตอบเฉพาะเมมเบอร์นะครับจะไม่ได้ตอบคนอื่นนะแล้วใน1อาทิตย์ถ้าผมไลฟ์เนี่ยจะมีที่ผมตอบเฉพาะเมมเบอร์อยู่วันหนึ่งนะครับคนสามารถฟังได้ถามคำถามมาได้แต่ว่าเราไม่ได้ตอบเท่านั้นเองนะครับเอาลูกโป่งไปก่อนเนาะนี่อ่า สมมุติมีคนไข้เป็นเบาหวานควบคุมไม่ได้ไม่มีฟันเคี้ยวอาหารอาชีพรับจ้างและเลี้ยงหลานอายุ4ปีลูกทำงานอยู่กทมคุณเพียวนี่สมมุติทุกอย่างเลยเนาะที่มันดูยากๆมาแล้วผมคิดว่าคุณเพียวลองคิดดูซิว่าจะทำยังไงดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอก holistic approach เนี่ยไม่ได้หมายความว่าหมอเป็นคนตัดสินใจในการรักษาเพียงแค่คนเดียวนะมันต้องใช้สหสาขาวิชาในการร่วมวางแผนว่าแบบไหนดีที่สุดแล้วสหวิชาเนี่ย รวมคนไข้ด้วยนะครับ รวมคนไข้และครอบครัวให้เขามีส่วนในการตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับกรณีของเขาด้วยนะ เราต้องอย่าลืมตรงนี้นะครับบางทีเราเฮ้ยมีหมอมีพยาบาลมีนักโภชนาการมีนักจิตบำบัดมีทุกอย่างอยู่ด้วยกันเนี้ยแล้วเราก็นั่งจับเข่าคุยกันเฮ้ยเราจะทำไงกับเคสนี้ดีวะเนี่ยทำงั้นดีกว่าทำงี้ดีกว่าไอ้คนไข้นั่งอยู่ข้างๆแบบไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของร่างอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ถามเราบ้างเลยเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยครับนี่แหละมันต้องมีอย่างงี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีข้อสมมุติอะไรเยอะขนาดนี้นะผมมองว่าอย่างแรกคุณต้องไปคุยกับคนไข้ก่อนว่าเออเราเนี่ยเป็นเบาหวานควบคุมไม่ได้นะเราคิดว่าเป็นเพราะอะไรถามคนไข้ไปเลยตรงๆบางทีเขาก็ให้คำตอบคุณนั่นแหละมีอะไรไหมที่คุณกินอยู่แล้วทำให้เป็นเบาหวานนั่นสิมีอะไรไหมที่ทำให้เป็นเบาหวานที่บอกว่าไม่มีฟันเคี้ยวอาหารแล้วเขากินอะไรเข้าไปล่ะ เขารู้ไหมว่าของที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดเบาหวานหรือทำให้เบาหวานมันแย่ลงใช่ไหมเราต้องเปิดด้วยการคุยแบบนี้ก่อนว่าเขาคิดเห็นว่าเป็นยังไงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคุยกับหมอเราจะบอกว่าหมอคิดยังไงแต่เราไม่เคยถามเลยว่าคนไข้คิดยังไงกับโรคของเขานะครับแล้วบางทีเนี่ยเราให้คนไข้เป็นคนตอบจะได้คำตอบที่ดีที่สุดเช่นโอเคเขาก็บอกเราว่าเนี่ยมันไม่มีฟันเคี้ยวอาหารก็ต้องดูดน้ำหวานกินทั้งวันดูดน้ำหวาน เฮ้ยคนไข้รู้หรือเปล่าว่าดูดน้ำหวานเนี่ยมันทำให้น้ำตาลขึ้นใช่รู้นะแล้วคนไข้ลองช่วยหมอหน่อยสิครับว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรที่คนไข้ทำได้ไหมที่จะสามารถช่วยลดน้ำตาลลงมาได้นิดหนึ่งมีอะไรที่เขาทำได้ไหมนี่เราโยนคำถามให้คนไข้เลยว่าอะไรที่เขาทำได้เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเบาหวานก็คุณกินน้ำหวานเนี่ยกินแต่โค้กทั้งวันมันก็เป็นอย่างงี้สิเลิกเสียมันจะได้ดีขึ้น แล้วคนไข้เลิกไม่ได้อะคนไข้ไม่อยากเลิกหรือมันมีเหตุผลที่ต้องใช้อยู่อะทำไงอะเราลืมมองตรงนี้ไปนะครับเราไม่ได้มองว่าคนไข้ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีคนไข้อาจจะปรับเปลี่ยนได้แล้วไอ้สิ่งที่ปรับเปลี่ยนเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับในทางการแพทย์เขาบอกว่าเรากินไอ้น้ำหวานตัวนี้ไม่ได้แล้วแต่มันต้องกินอาหารเหลวอะอาหารเหลวตัวนี้มันดันมีน้ำตาลเยอะด้วยอะแต่มันก็ดีกว่าไอ้น้ำหวานเพียวๆเราก็โอเคไม่เป็นไรมันก็ยังดีกว่าคุณเลือกกินอะไรสักอย่างที่มันมีปัญหาถูกไหมครับหรือบางทีทำฟันปลอมได้ไหมใช่ไหมทำฟันปลอมได้อาจจะช่วยพอเคี้ยวอะไรได้บ้างนี่เราก็ต้องดูอย่างงี้แล้วก็อาจจะต้องถามยายทำฟันปลอมได้หรือเปล่าได้ไหมทำแล้วมีปัญหาอะไรไหมอ่า บางทีก่อนที่จะเกิดปัญหาเราต้องบอกให้เขาฟังก่อนนะครับไม่ใช่รอจนเกิดปัญหาแล้วเราไปบอกเขาเพราะว่าการที่รอจนเกิดปัญหาแล้วเราไปบอกเขาเนี่ยคนไข้เขาจะไม่เชื่อเราเขาจะว่าเฮ้ยเรากักอะไรไว้หรือเปล่าไม่เห็นจะบอกเลยตอนแรกว่าทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้เราจะเห็นข่าวหลายๆข่าวเนี่ยออกมาบอกว่าไม่เห็นมีใครบอกเลยนะพอไม่บอกเสร็จปุ๊บมันเป็นแบบนี้หมอมันแกล้งเราหรือเปล่าใช่ไหมครับ อืมงั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบก่อนนะดังนั้นเนี่ยอันแรกที่เราต้องลองดูเลยก็คือถ้าเราจะทำฟันปลอมให้เขามันมีข้อเสียอะไรไหมใส่แล้วพอดีไหมมันเจ็บไหมจะต้องมีตัวอ่าตัวที่ทำให้มันติดกับเหงือกได้ดีหรือเปล่านะครับต้องแปรงยังไงมันมีกลิ่นได้ไหมหรือไปกดตรงไหนแล้วจะเกิดปัญหาการดูแลความสะอาดมันเป็นแบบไหนผลข้างเคียงคืออะไรในการทำพวกนี้นะครับ ก็ต้องทราบเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะครับนี่ที่เหลือคือเรื่องของการที่เราต้องไปคุยแล้วถ้าบอกโจทย์มาแค่นี้นะผมบอกได้เลยว่าคนตอบเนี่ยมั่วขึ้นมาทั้งนั้นแหละถ้ายังจะแถต่อไปอีกนะมันจะไม่ถูกต้องมันต้องไปนั่งคุยกับเขาเลยว่าอะไรที่เขาทำได้อะไรที่เป็นปัญหานะครับลูกหลานอยู่กทมส่งเงินมาให้ส่งเงินพอหรือไม่นะครับเขาโอเคกับเงินที่ส่งมาไหมเงินที่ส่งมามันต้องเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรู้ถูกไหมครับถ้าเขาเลี้ยงหลานอายุ4ปีอาชีพรับจ้างเขาต้องเอาหลานไปทำงานด้วยไหมหรือว่าเขาทิ้งไว้ที่บ้านได้เออใช่ไหมถ้าเอาไปที่ทำงานเอาไปยังไงมีปัญหาอะไรไหมเงินตรงนี้พอที่จะให้เขาไปจ้างคนอื่นเลี้ยงหรือเปล่าถ้าไม่พอเขาจะทำยังไงได้บ้างคือต้องไปเจาะแจ๊ะปัญหาเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเราเข้าใจจริงๆอะถึงจะเริ่มออกแบบการรักษา แล้วพอออกแบบเสร็จแล้วก็ต้องมาให้ตัวคนไข้เขาดูด้วยว่าเฮ้ยอย่างงี้ดีไหมนะครับเหมือนกับการที่คุณเป็นarchitect อย่างเงี้ยออกแบบอะไรสักอย่างคุณออกแบบเสร็จคุณชอบแบบเนี้ยฟังฟังเข้ามาออกแบบเสร็จออกแบบเสร็จแล้วเสร็จไหมไม่คุณต้องทำไงเอาไปให้ลูกค้าดูครับลูกค้าชอบเปล่าชอบโอเคสร้างถ้าลูกค้าไม่ชอบอะไม่เอาไม่เอาอันนี้โต๊ะตรงนี้ฮวงจุ้ยไม่ดีคุณก็ต้องมาปรับจนกว่ามันจะพอใจกันทั้ง2ฝ่ายนั่นแหละถึงจะเริ่มทำได้นี่ก็เหมือนกัน holistic approach คือคุณต้องเอาคิดมาทุกอย่างแล้วคิดเสร็จปุ๊บลองเอาไปนำเสนอเขาว่าทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้แล้วทำยังไงถึงจะทำได้นะครับแล้วสิ่งที่จะลดปัญหาตรงนี้ได้ดีที่สุดก็คือถามคนไข้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันมีอะไรที่คุณพอจะทำได้บ้างและมีอะไรที่คุณทำไม่ได้แน่ๆใช่ไหมอย่างเช่นออกกำลังกายบางคนแบบเอ่อรู้อยู่แล้วว่าออกกำลังกายมันดีแต่ไม่มีเวลาแล้วทำอะไรได้ ผมเคยแนะนำการออกกำลังกายแบบ Exercise Snack ไปแล้วเฮ้ยมันทำแทนได้นะวันละแค่1นาทีเอง3ครั้งคนเราจะไม่มีเวลา3นาทีต่อวันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมนี่แก้ได้ทุกอย่างเลยนะถูกไหมผมก็หาทางแก้ให้คุณได้อยู่แล้วเวลาที่คุณไม่มีเวลาทำอะไรนะครับนั่นแหละอืมเอ่อเคสนี้ว่าแถลงจะได้ไม่ลือหรือเดาสาเหตุกันไปเรื่อยถึงแม้ว่าจะวิจารณ์กันต่ออยู่ดีก็ คือจริงๆเนี่ยจะลือจะวิจารณ์อะไรนะสำหรับผมมองว่าไม่ต้องแถลงครับปล่อยไว้เฉยๆให้เขาลือเพราะไม่ว่าคุณจะทำยังไงเขาก็จะลือยิ่งคุณออกมาแถลงเขาก็จะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับให้ผมยกตัวอย่างเลยนะกรณีเนี้ยตอนเนี้ย Spotlight ต้องมองไปที่แม่หมูแน่ๆถูกเปล่าปัญหามันจะตามมาครับถ้าแม่หมูออกมาแถลงเมื่อไหร่แล้วก็เกิดเรื่องแน่ๆเลย แล้วมันจะไม่จบด้วย มันจะเถียงกันไปเถียงกันมาทำไมอย่างงั้นทำไมอย่างงี้ก็หาเรื่องอะไรมาไปเรื่อยอะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเดาไปเรื่อยๆว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมปล่อยมันนะครับเพราะว่ามันเรื่องส่วนตัวของเรานี่ทำไมเราต้องเอาเรื่องส่วนตัวของเราที่เรามีปัญหามาเป่าประกาศให้สาธารณชนเขารู้ด้วยมันมีเหตุผลอะไรมันไม่ใช่เรื่องเลยใช่ไหมถ้ามันต้องทำแบบนั้นนะผมก็บอกว่าโอเคต่อไปนี้นะไม่ว่าใครในโลกของเราเนี่ย
ที่มันมีปัญหามันเลิกกันเนี่ยครอบครัวต้องออกมาแถลงข่าวให้หมดทุกคนผมต้องรู้ด้วยห้ามเก็บไว้คนเดียวอะหรือคนที่ฟังอยู่อย่างเงี้ยเกิดว่ามีปัญหาในครอบครัวโอเคคุณตั้งโต๊ะแถลงผมจะมานั่งฟังคุณอยากรู้ด้วยว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงมีปัญหากันมันเลิกกันเพราะอะไรทำไมนะครับถูกเปล่าซึ่งมองแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาไม่ว่าคุณจะออกมาพูดอะไรดีแค่ไหนมันก็ต้องมีคนมองไม่เห็นด้วยกับคุณยังไงก็ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหม แล้วถ้าเราเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แบบอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยการออกมาพูดเดี๋ยวมันก็ได้มีคนมาเถียงคุณก็ทำใจไม่ได้อยู่ดีก็ต้องไปอ่านข้อความพวกนี้อยู่ดีอ่านเสร็จแล้วเราเป็นยังไงอะก็จิตตกบางทีก็โมโหด้วยว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นบางทีก็จะตัดพ้อด้วยคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทำไมถึงมาพูดแบบนี้นั่นมันปากของเขาอะเขาก็จะพูดอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะทำยังไงคุณจะโดนถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นแม่หมูนะผมจะแบบโอเคจบไม่มาพูดแล้วแค่เนี้ยที่เหลือปล่อยเขาเดากันไปเองนะครับปล่อยเขาเดากันไปเองล้วนๆสบายๆนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะเรื่องวนไปวนมาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเป็นธรรมดานะครับแต่ก็เรื่องของดารานะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากอันนี้แล้วแต่เขานะครับ ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันมีน้ำมูกใสๆบางวันก็เยอะบางวันก็ทำความสะอาดบ้านช่องไม่ให้มีฝุ่นละอองถ้าทานยาแก้แพ้เป็นครั้งคราวทำให้ติดยาได้หรือเปล่าไม่ติดครับยาแก้แพ้มีคนพูดจากับเราไม่ดีต่อหน้าคนอื่นทำให้เรากลับมาคิดมากวิธีจัดการความรู้สึกยังไงเราแคร์เขาเกินไปไหมครับสำหรับผมนะมันก็มี2องอย่างคุณจะ approach ปัญหานี้ด้วยจิตเทพหรือจิตมารนะ ถ้าถามผมใช้ทั้ง2องอย่างร่วมกันนะครับถ้ามีคนมาพูดจากับเราไม่ดีต่อหน้าคนอื่นจิตมารของผมมาก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าผมไม่ชอบอะผมจะพูดโพร่งขึ้นมาตรงนั้นเลยว่าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีผมคิดว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยต่อให้คุณไม่ตั้งใจคุณก็ไม่ควรจะพูดตรงนี้ผมจะพูดไปตรงๆแบบนี้ตรงๆเลยนะไม่มีอ้อมค้อมอะไรแต่อย่างใดนะครับ เหมือนอย่างเวลาที่ผมอยู่ในที่ประชุมอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนพูดอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยออกมาเนี่ยไม่ว่าเขาจะอาวุโสขนาดไหนก็แล้วแต่ผมก็จะพูดว่าเฮ้ยผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่เห็นด้วยเลยในการทำแบบนั้นเหตุผลคือ1 2 3 4แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมาโหวตกันตัดสินกันแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนขี้กลัวไม่กล้าสู้คนคุณก็จะทำแบบนี้ไม่ได้ทีนี้ถ้าทำไม่ได้คุณก็จะเก็บเข้ามาใส่ตัวเองแล้วก็เอามาเป็นความรู้สึกในการจัดการต่อไป ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดไม่ดีเนี่ยมันมีอะไรที่เราทำให้มันดีขึ้นได้บ้างเขาพูดถูกว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดียังไงเราจะพัฒนาตัวเองได้ไหมต้องคิดไว้ก่อนว่าพัฒนาได้ถ้าพัฒนาได้แล้วพัฒนายังไงล่ะใช่ไหมมันต้องมันต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้ให้ได้ต้องวางแผนเลยว่าเฮ้ยเขาด่าเราเรื่องนี้นะเราขอเขียนแผนผังเลยว่าเราจะทำไงให้เราเก่งขึ้นในเรื่องนี้เขาจะได้ไม่ต้องด่าเราอีกนะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราดีขึ้นได้นะครับคือแทนที่จะเอาเวลาไปย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องที่เขาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยเอาเวลาไปย้ำคิดย้ำทำกับว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นมาเขียนแผนแล้วก็ลองทำไปตามนั้นนะครับเปลี่ยนเป้าหมายในการที่จะเอาสมาธิเราไปโฟกัสให้มันมาโฟกัสในสิ่งที่มันควรจะโฟกัสแล้วมันจะดีขึ้นเองนะครับ ถ้ามีใครเอาวิธีการรักษาที่เป็นทางเลือกไม่ใช่แพทย์ปัจจุบันทำให้การโปรแกรมดูแลสุขภาพองค์รวมมันมีข้อสงสัยขึ้นมาอาจจะทำให้น่าเชื่อถือได้ใครจะควบคุมตรงนี้ได้ไม่มีใครควบคุมได้ครับอย่างที่ผมบอกไงครับว่าการรักษาที่เหมาะสมมันไม่มีจริงมันมีการรักษาที่เหมาะสมกับคนคนนั้นเช่นสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเชื่อในคลอรีนไดออกไซด์มากๆมากมายมหาศาลสิ่งที่ผมทำได้คือบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะมันเป็นยาพิษแต่ถ้าเขายังจะเชื่อต่อไปผมก็จะเปลี่ยนเรื่องถ้าเขาอยากจะใช้ใช้ไปตามสบายตามใจเขานะครับเราบอกเขาแล้วว่ามันเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ถ้าเขายังจะเอายาพิษเข้าไปไว้กับตัวเองเราไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เราก็ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยกับเขาถูกไหมเพราะถ้าเกิดคุณยังจะรักษาคนคนนั้นอยู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไม่ดีแล้วการรักษาของคุณอย่างอื่นเขาก็จะไม่ได้เรื่องอะไรขึ้นมานะครับคุณต้องพยายามทำให้ตัวเองเป็นพวกเดียวกับเขาแล้วเรื่องไหนที่ขัดแย้งกันก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ แต่ก็เตือนเขาไว้ว่าเฮ้ยมันอาจจะอันตรายถ้ามีอาการแบบนี้ก็มาหานะเนี่ยถ้ากินเข้าไปแล้วปวดท้องมากหรือมีอาการอย่างอื่นเนี่ยลองมาตรวจดูก่อนนะครับแค่นั้นเองก็พูดให้คร่าวๆจบ
แล้วต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยมีความเข้าใจเขาจริงๆนะครับตั้งใจไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยโง่หรือว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรนะสุดท้ายบางทีเขาเชื่อใจคุณแล้วเขาก็จะยอมเลิกในสิ่งที่เขาทำอยู่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆคิดนะครับแต่มันไม่มีใครควบคุมอะไรได้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับอืม คนที่ถามคำถามมาทาง TikTok วันนี้เราไม่ได้ตอบนะครับให้ไปถามวันอื่นนะครับเพราะวันนี้เราคุยเฉพาะเมมเบอร์นะครับเราคุยให้ฟังเรื่องทั่วๆไปเฉยๆนะครับอย่างที่บอกคือปกติแล้วผมจะตอบคำถามเมมเบอร์อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับถ้าเป็นวันอื่นโอเคคุณถามมาผมอาจจะตอบให้ก็ได้นะครับแต่วันนี้ยังนะครับเราต้องให้เกียรติของเมมเบอร์ด้วยนะครับว่าเขาอุตส่าห์มาเป็นเมมเบอร์เราดังนั้นเราจะแนะนำเขาก่อนนะครับ สงครามประเทศเพื่อนบ้านแม่เล่าให้ฟังว่าเคยคุ้มค่าเคยคุมค่ายผู้ลี้ภัยไม่ใช่แค่บ้าน Healthcare แต่ทุกอย่างโกลาหลไปหมดเป็นธรรมดานะครับ UN อนุมัติเงินสนับสนุนสร้างศาสนาแม่สัมภาษณ์พระอาจารย์หมอผีคนที่บุคลิกน่ากลัว exploit ให้สาปแช่งเรื่องเวลารอ grant อะไรพวกเนี้ยนะครับอืมสุดท้ายคุมการใช้ชีวิตได้อยู่หมัดทุกคนด้วยการกราบไหว้หมอบคลานพิมพ์ยาวไม่ได้ไม่ต้องพิมพ์ยาวครับเพราะว่าฟังแค่เนี้ยก็เข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยนะการจะควบคุมคนหมู่มากได้มันต้องใช้หลายๆอย่างร่วมกันนะครับก็มันมีทั้ง2วิธีแบบที่ใช้ประชามติก็คือแบบสังคมประชาธิปไตยกับอีกแบบหนึ่งคือคุณต้องคอมมิวนิสต์เบ็ดเสร็จคุณต้องควบคุมทุกอย่างให้ได้เดี๋ยวนี้ก็ต้องควบคุมให้ได้เพราะไม่ฉะนั้นมันจะโกลาหลกันไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นปัญหาของทั้ง2การควบคุมแบบนี้คอมมิวนิสต์ทุกอย่างจะรวดเร็วทำตามได้เป๊ะๆสั่งยังไงก็ต้องได้แบบนั้นเดี๋ยวนั้นเลยด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าคุณจะไม่สามารถคิดอะไรนอกกรอบไปมากกว่านั้นได้นะครับถ้าทำนอกกรอบคุณอาจจะโดนลงโทษนะครับถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณไปแบบเสรีแบบอเมริกาสุดๆไปเลยล่ะโอเคคุณก็มีสิทธิเสรีภาพในการพูดอะไรก็ได้นะครับทำอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆแต่ปัญหาก็จะมีถ้าคนไม่เห็นด้วยมันก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็มีเรื่องต่างๆนานาตามมาอย่างที่คุณก็คงจะเคยเห็นเรื่องของการเมืองต่างๆใช่ไหมครับแล้วบางอย่างก็แบบอะ เรื่องต่อต้านวัคซีนเฮ้ยฉันมีปากมันเป็นสิทธิเสรีภาพของฉันจะพูดมันผิดไม่รู้อะแต่ฉันเชื่อแบบนี้ฉันก็จะพูดออกมาแบบนั้นนี่ก็จะเป็นปัญหาของพวกที่แบบเสรีนิยมอีกนะครับแต่ปัญหาแบบเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นเลยในประเทศคอมมิวนิสต์เพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นเมื่อไรแล้วตายแน่นอนคุณโดนจัดการเลยนะครับดังนั้นทั้ง2ระบอบแบบเนี้ยวิธีในการปกครองคนมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเองนะครับเอ่อเจอหนังเรื่องเทอม2สยองขวัญอันนี้ไม่เคยดูเหมือนกันมีพระเอกเป็นนักศึกษาแพทย์ชื่อเหมือนผมด้วยไม่น่าเชื่อนะ ไม่เชื่อเรื่องผีสุดท้ายก็เจอดีแต่สามารถไล่ผีด้วยคำปฏิญาณทางการแพทย์ผีเป็นผีนสพเนาะแปลกดีเอ่อ Holistic Approach นึกถึงในหลวงร9ทรงเยี่ยมราษฎรและแพทย์และหน่วยงานต่างๆอันนี้ผมว่าดีนะมันควรจะต้องมีตัวอย่างแบบเนี้ยนะครับทำให้คนเห็นแน่ๆคนทั่วไปที่ไม่มีเงินมากนะเตรียมประมาณสำหรับการดูแลสุขภาพการรักษาตัวเขาเองควรจะให้เขาประเมินจากอะไรบ้าง ประเมินจากการใช้ชีวิตของเขาเลยนะครับว่ามีการใช้ชีวิตแบบไหนที่มันดูไม่มีประโยชน์บ้างเราต้องไปแก้ไขตรงนั้นนะครับคือเหมือนกับคุณเคยได้ยินคำว่า Lean องค์กรลงไหมองค์กรหรือบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมีการ Lean องค์กรคือทำให้ Lean ลงมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคุณต้องตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเสียนะครับเพราะว่าบางทีคุณจะมีการสูญเสียบางอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่ามันคือการสูญเสียผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคุณรู้จัก7-Elevenใช่เปล่าเออสมัยก่อนน่ะถ้าใครยังจำได้นะคุณไป7-Elevenเนี่ยเวลาที่คุณซื้อของอะไรแต่ละอย่างมันจะให้ใบเสร็จมาอันหนึ่งบิลยาวๆเลยยาวปืดเลยเขียนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดจำได้เปล่าไอ้นี่แหละเป็น
สิ่งที่องค์กรมันไม่ lean มันเสียค่าใช้จ่ายไปกับไอ้กระดาษแบบเนี้ยเยอะมากจนตอนหลังมีคนไปคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเอากระดาษแบบนี้ไปให้คนเยอะแยะเพราะว่าเขาเอาไปเข้าไปทำไรทิ้งไม่มีประโยชน์มันเปลืองอะอย่างงั้นเราทำให้ใบเสร็จมันเล็กลงสิให้เหลือกระจึ๋งหนึ่งเล็กๆเดียวนิดเดียวก็พอเนี่ยมันเซฟค่าใช้จ่ายไปได้หลายล้านเลยนะ หลายๆล้านเลยไม่น่าเชื่อแค่ไอ้กระดาษใบเดียวแค่นี้แหละนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องประเมินก็คือว่าในคนนั้นเนี่ยมีอะไรที่มันทำแล้วมันยังไม่เป็นประโยชน์เราต้องตัดทิ้งออกไปก่อนโดยเริ่มจากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มากที่สุดเสียก่อนไม่ใช่ตัดมันทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เราต้องค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ได้แล้วต่อไปครั้งหน้ามาเจอกันเราเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราตั้งเป้าหมายไว้ให้คนคนนั้นด้วยว่ามันมีอะไรที่เราสามารถจัดการได้ ดังนั้นในกรณีแบบนี้ก็คงจะต้องดูเรื่องของรายจ่ายของเขาก่อนว่ารายจ่ายอะไรที่เราตัดได้บ้างนะครับรายจ่ายอะไรที่เรายังอลุ้มอร่วยให้มีได้บ้างแต่ว่าจะต้องมีการกำหนดไม่ให้มันมากจนเกินไปนะครับอืมหลังจากนั้นก็ดูเรื่องของการสร้างรายได้เขาต้องสร้างได้ยังไงบ้างถูกไหมครับอันนี้ก็สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจที่เหลือการสร้างสุขภาพของเขาในเมื่อเราไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเรายังต้องป่วยอีกเนี่ยเงินเรามันโง่หมดไปกับการดูแลรักษาร่างกายถูกไหมครับเราก็คงจะต้องมีการแก้ไขว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างที่เราทำให้สุขภาพเราแข็งแรงมันจะได้ไม่ต้องไปเจ็บป่วยเสียตังค์อีกถูกไหมครับถ้าเราเจ็บป่วยเสียตังค์ไม่ใช่แค่เสียตังค์เฉยๆนะครับเราเสียโอกาสในการทำงานด้วยซ้ำไปเราอาจจะขาดรายได้หรือบางทีเราเป็นโรคอะไรสักอย่างขึ้นมามันเป็นเรื้อรังทำให้เราไปสมัครงานที่ไหนมันก็มีคนรับเราถูกเปล่าหลายคนไม่คิดถึงข้อนี้อะสิใช่ไหมมันคิดไปได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องพวกนี้ด้วยบ้างนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะตอบคุณลูกช้างแต่ว่ามันก็ต้องดูเป็นรายๆไปนะครับฟ้อนฟังตอนต้นพูดถึงคนไข้เบาหวานนั่นสิครับนะครับมันก็ต้องเข้าใจเรื่องหลายๆอย่างหมากินไข่แดงได้หรือเปล่าน่าจะได้นะครับผมก็เคยให้หมาเรากินไข่แดงเหมือนกัน คิดยังไงกับการฝังเข็มคิดว่ามันก็เป็นการรักษาชนิดหนึ่งนะครับที่ได้ผลแต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณเอามันไปทำอะไรนะครับที่มันได้ผลแน่ๆก็คือเรื่องของการเจ็บปวดเนี่ยอันเนี้ยได้แต่ถ้าแบบฝังลดความอ้วนฝังลดสิวฝังลดซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยเชื่อถือมันเท่าไรนะครับ Colon hydrotherapy อันนี้ไม่เชื่อถือเลยครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ Internal Medicine กับ Holistic Approach มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร Internal Medicine มีเปิดให้สหวิชาชีพไปโรงเรียนด้วยเอ่ออันนี้ผมว่าไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่แล้วแหละ Internal Medicine นี่คืออายุรศาสตร์ซึ่งมันเรียนเรื่องยากๆเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นนะครับในศาสตร์เกี่ยวข้องกับการใช้ยา Holistic Approach เนี่ยคุณจะเป็นสายไหนก็ทำได้นะไม่ต้องเรียน Holistic Approach ก็ทำได้คุณจะเป็นหมอผ่าตัดสมองคุณก็ทำ Holistic Approach ได้ หมอโรคไตก็ทำได้หมออะไรก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหมอ Family Medicine ไม่ใช่หมอ Palliative Care ไม่ใช่หมออาชีวะอนามัยไม่ใช่หมอ Preventive Care คุณก็สามารถทำได้หมดนะครับแต่ Internal Medicine มันเหมือนเป็นเฉพาะทางมีหมอศัลยกรรมก็มีหมออายุรกรรมแบบนั้นเป็นต้นนะครับความเกี่ยวข้องก็คือคุณจะเอาหมอ Internal Medicine มามองในด้าน Internal Medicine คือตัวโรคของคนไข้อย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าคุณจะมองให้ครบคุณก็ต้องมีมุมมองแบบอื่นที่นอกเหนือจากมุมมองของ Internal Medicine ร่วมด้วยนะครับดังนั้น Internal Medicine เกี่ยวข้องกับ Holistic Approach ยังไง Internal Medicine เป็นแง่มุมหนึ่งของ Holistic Approach แค่นั้นนะครับอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนล่างเขาบอกให้กินน้ำเข้าไปเยอะๆทำอัลตราซาวด์เห็นชัดๆปรากฏว่าเจอ Cyst เยอะแยะจนเขาแนะนำให้ไปทำก็ดีแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย มีคำถามว่าให้กินน้ำเยอะๆก่อนทำอัลตราซาวด์โรงพยาบาลอื่นบอกว่าให้อดน้ำอดอาหารก่อนทำสรุปว่าต้องกินหรือไม่กินขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลไหนให้ทำอะไรครับดังนั้นคุณทำที่ไหนคุณต้องเชื่อที่นั่นครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยโรงพยาบาลนี้บอกให้อดน้ำแต่อีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกให้กินน้ำคุณทำอัลตราซาวด์ที่ไหนล่ะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอัลตราซาวด์เพื่อดูมดลูกมันหรือทางทางเดินปัสสาวะอย่างเงี้ยอาจจะต้องไม่อดน้ำต้องกินน้ำเข้าไปเยอะๆเพราะว่าเราจะได้เห็น
กระเพาะปัสสาวะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการทำอัลตราซาวด์ดูตับอ่อนอย่างเงี้ยกินข้าวกินน้ำเข้าไปเยอะๆไม่ได้มันทำให้มองไม่เห็นนะครับนั้นต้องแล้วแต่ถ้าเรามีข้อสงสัยเช่นว่าเราไปทำที่นี่แล้วเขาบอกว่าคุณกรุณางดน้ำงดอาหารด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแต่วันก่อนฉันไปทำที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาบอกว่าให้กินน้ำก็เยอะๆหมายความว่ายังไงถามเขาไปเลยครับว่าทำไมของคุณถึงบอกว่าไม่ให้กินในขณะที่อีกที่หนึ่งบอกว่าให้กินถามตรงๆไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรนี่นะครับ ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมหมอกีระในเรื่องหมอวินิจฉัยโรคถือว่าเป็นการวิเคราะห์รักษาคนไข้แบบ holistic approach ได้ไหมครับได้ครับอาหารพวก Ensure Orgain สามารถใช้แทนอาหารมื้อหลักได้หรือเปล่าถ้าได้สามารถต่อเนื่องไปได้กี่วันได้ตลอดชีวิตครับสามารถแทนได้นะครับ CT Triple Phase Liver or MRI Hepatocyte มันแตกต่างกันอย่างไรส่วนตัวมองว่า MRI น่าจะดีที่สุดชัดเจนที่สุดดีกว่าอัลตราซาวด์เอ่อให้ถามหมอที่เขารักษานะครับเขาสงสัยอะไร CT Triple Phase เนี่ยมันเป็นการไปดูว่าเรามีมะเร็งตับหรือเปล่ามันแม่นยำกว่า MRI เสียอีกนะครับเพราะมันจะมีลักษณะบางอย่างที่บอกได้เลยว่าถ้าเจอแบบเนี้ยไอ้นี่มะเร็งตับแน่นอนไม่ต้องไปหาอย่างอื่นแล้วนะครับแต่ MRI เปล่ามันไม่ได้นะ แต่ MRI มันก็จะมีข้อดีในแง่ของการดูลักษณะของตับด้านในเช่นดูซิว่ามันมีไขมันพอกตับเยอะเกินไปหรือเปล่ามีธาตุเหล็กเกินในตับไหมซึ่งถ้า CT scan มันดูธาตุเหล็กไม่ได้นะครับแต่ CT scan ดูเรื่องของตับแข็งอะไรบางอย่างได้นะครับไปหาหมอที่โรงพยาบาลไม่เคยมีใครถามสภาพชีวิตจิตใจส่วนมากน่าจะเป็นมากี่วันแล้วอาการเป็นยังไงแต่เราก็ชอบเล่าเยอะๆ คุณชนน่าจะเป็นคนที่เล่าอะไรเยอะมากมายมหาศาลอยู่แล้วครับแต่ปกติเนี่ยนะผมบอกเลยว่า holistic approach ไม่ได้มีคนทำกันทุกคนหรอกครับนะมันเสียเวลา holistic approach เนี่ยข้อดีก็คือมันครบทุกอย่างเรามองทุกแง่ทุกมุมแต่มันจะเสียทรัพยากรเสียเวลามากนะครับเพราะว่าคุณต้องอาศัยคนหลายๆคนถูกไหมครับใช้สหวิชาชีพแล้วมันจะต้องเสียเวลามากเลยกว่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้บางทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเราต้องไปดูที่บ้านคนไข้ว่ามันเป็นยังไงด้วยนะครับ นั่นคือ holistic approach ที่แท้จริง แต่ว่ามันทำมันไม่ได้นะครับและด้วยสภาพของเมืองไทยเนี่ยการทำ holistic approach ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าหมอเนี่ยงานมันเยอะอยู่แล้วถ้าหมอเนี่ยเฮ้ยถ้าผมตรวจคนไข้วันละหลายๆคนอย่างเงี้ยแล้วผมต้องไปดูทุกอย่างของเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแค่นั้นแค่ตรวจอย่างนั้นคงตรวจได้วันละ5คนพอแล้วครับ5คนนี่คงจะไม่ไหวแล้วถูกไหมครับอาจจะอย่างเยอะก็คือ1คนต่อวันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดแบบวันหนึ่งเป็น10คนคุณจะ holistic ทุกอย่างมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ กินพลังงานต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการลดน้ำหนักทำอย่างไรให้ร่างกายเผาผลาญไขมันไม่ใช่เผาผลาญกล้ามเนื้อคุณต้องกินโปรตีนให้พอครับยังไงร่างกายก็จะเผาผลาญกล้ามเนื้อนะถ้าเกิดว่าคุณลดน้ำหนักไม่มีทางที่มันจะกล้ามเนื้อไม่หายมันมีแค่หายน้อยหรือหายเยอะเท่านั้นแหละครับถ้าจะหายน้อยคุณต้องกินโปรตีนเสริมเข้าไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ยาโบท็อกซ์สามารถนำมาฉีดท้ายทอยหรือต้นคอเพื่อรักษาไมเกรนหรือ Office Syndrome ได้จริงๆไหมครับได้จริงครับอันตรายไหมขึ้นอยู่กับคนฉีดครับว่าฝีมือเขาเป็นยังไงนะครับถ้าฝีมือดีก็ไม่อันตรายนะครับ Holistic Care ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลน FAMED ส่งเสริมและมุ่งเน้นไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนอนามัยและปลูกฝังเยาวชนให้มีความรู้นำไปใช้อย่างรูปธรรมหรือเปล่าได้ครับก็แต่อย่างที่บอก Holistic Approach เนี่ยมันเสียเวลาเสียทรัพยากรดังนั้นถ้าเกิดคุณจะทำแบบเนี้ยเพื่อมาแทน Family Medicine มันทำได้นะแต่คุณต้องมีคนยอมที่จะทำแล้วเดี๋ยวเนี้ยคนยอมที่จะทำเนี่ยปัจจัยอะไรที่ทำให้เขายอมที่จะทำผมบอกคุณก่อนเลยเงินถ้าคุณไม่มีเงินคนที่จะมาทำ Holistic Approach ให้เนี่ยไม่มีหรือมีก็น้อยเพราะมันทำไม่ได้จริงเนื่องจากภาระการงานที่มันเยอะมากๆถูกไหมครับถ้าภาระเยอะมากๆแล้วคุณบอกว่า เฮ้ยเราต้องเห็นแก่หน้าชุมชนนะเราต้องช่วยเหลือเขานะเราต้องแบบมีอุดมการณ์ไอ้อย่างเงี้ยไม่สำเร็จกับคนยุคเจเนอเรชัน Z แบบนี้ยังไงเขาก็ไม่ทำให้คุณดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีความคิดเลยคนสมัยก่อนคุณจะใช้อุดมการณ์ได้อะยุคอุดมการณ์ยุค Baby Boomer ยุค Millennium อะไรพวกเนี้ยยังพอใช้ได้อยู่แต่ถ้ามาถึง Gen Z อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วคุณใช้คำว่าอุดมการณ์เขาไม่ทำให้คุณแน่นอนดังนั้น การที่เราจะให้มี holistic approach อะไรพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยคุณต้องมีแรงจูงใจที่มันมากพอ
เงินเนี่ยคือแก้ปัญหาง่ายที่สุดแต่ว่าก็อาจจะยากที่สุดในมุมมองของหลายๆคนนะแต่ผมมองว่าเอาจริงๆถ้ามันไม่มีการโกงนะไม่มีการโกงไม่มีอะไรนะเงินไม่ได้เป็นของหายากนะมันมีแต่จะแบบเฮ้ยถ้าฉันเอาเงินไปให้ตรงนี้เยอะเงินของฉันก็ต้องถูกลดลงฉันก็จะไม่ได้ตังค์ดังนั้นเราให้มันไม่ได้นะเราไม่มีตังค์มันมีเสียอย่างเงี้ยนะระดับผู้บริหารสูงๆเขาก็แบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะถ้าเราทำอย่างงี้มันไม่ทำเงินให้โรงบาลนี่หว่าถ้าไม่ทำเงินให้โรงบาลแล้วให้ตังค์มันไปทำไมอะ ใช่ไหมมันจะมีคนคิดแบบนี้คิดหัวธุรกิจโน่นก็ต้องไปลงกับหมอผ่าตัดหัวใจศูนย์หัวใจราคาแพงเราเอาด้านนี้ดีกว่าเรามาทำเด่นเราเป็นศูนย์มะเร็งต้องมีศูนย์ทุกอย่างนะศูนย์ความเป็นเลิศทาง Genomics พวกนี้มันทำเงินให้โรงพยาบาลศูนย์ Holistic ไม่เห็นมันทำงานให้โรงพยาบาลเลยแล้วให้ตังค์มันทำไมเนี่ยมันเป็นเสียอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีไอ้ศูนย์พวกนี้ขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ก็คือ ต้องมีการโปรโมตภาพลักษณ์ของ Holistic Care ให้ชัดเจนมากๆชัดเจนจนคนมันอยากจะทำกันเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันโปรโมตยังไงมันเริ่มมาโปรโมตในศาสตร์อื่นๆบ้างแล้วเช่นLifestyle Medicine หรือบางคนก็ไปลองดูการไปเขาเรียกอะไรเรื่องของ longevity อายุยืนยาวก็ต้องดูให้มันครบทุกแง่ทุกมุมใช่ไหมครับดูเรื่องของ เอ่ออย่างอื่นเป็นพิเศษนะครับไปนั่งสมาธิการทำทาราบำบัดการทำเสียงบำบัดนะ Music Therapy พวกเนี้ยเริ่มมาเกี่ยวข้องกับ Holistic Care เพิ่มขึ้นนะครับเพราะไปดูเรื่องดูแลเรื่องของจิตวิญญาณอะไรต่างๆนะครับการนอนหลับอย่างเงี้ยเริ่มมามีความเกี่ยวข้องแล้วแต่พวกนั้นมันก็จะมีข้อด้อยก็คือว่ามันไม่ใช่ศาสตร์ทางการแพทย์แบบลึกๆจริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หมอในวงการเนี่ยด่าเขาไปทั่วบอกว่าเฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ยมันเป็นการรักษาที่แบบมั่วๆนี่หว่าไม่เห็นมี evidence base ไม่มีการวิจัยอะไรรับรองเลยทำไมคุณไปทำแบบนั้นก็จะตีกัน2ฝ่ายคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้2ฝ่ายเนี้มันรวมกันให้ได้เพราะไม่ฉะนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นของ holistic medicine นะครับอืมดูข่าวผู้หญิงไปตัดต้นไม้แล้วพลาดโดนตัดขา2ข้างแต่ประกันไม่ยอมจ่ายอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ได้ดูเหมือนกัน มีคำถามว่าทำไมคนที่โดนตัดขาบางคนเสียเลือดมากจนเสียชีวิตแต่บางคนก็รอดมาได้เพราะอะไรก็แล้วแต่แผลที่เขาเป็นแล้วก็เลือดที่เขามีแล้วก็โรคที่เขามีอยู่ความแข็งแรงของเขาด้วยนะครับถ้าเกิดมียายอายุ90แล้วขาขาดกับมีเด็กอายุ20แล้วขาขาดคุณคิดว่าใครมันจะมีโอกาสรอดมากกว่าถ้ามีเลือดเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดก็ต้องเด็กอายุ20ไงๆอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเขาเด็กกว่าเขาแข็งแรงกว่าเขาหนุ่มกว่าแค่นั้นเองนะครับดังนั้นมันก็มีเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไปนะครับ คนแก่อายุ90กินอาหารได้น้อยทำให้มีปัญหาการขับถ่ายกินยาระบายปริมาณน้อยๆทุกวันจะได้ไหมครับได้ครับยาระบายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคุณจะกินไปตลอดชีวิตก็ได้บางคนกลัวไม่รู้กลัวทำไมเหมือนกันกลัวติดยาถ่ายกลัวว่าเดี๋ยวลำไส้มันจะขี้เกียจถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรคุณก็กินนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหามันจะมีถ้าคุณไม่ถ่ายมากกว่านะครับถ้าไม่ถ่ายแล้วไม่ยอมกินเพราะกลัวติดเนี่ยอันเนี้ยจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ทางการเมืองมีเทคนิคหัวคะแนนธรรมชาติ โดยแฝงความคิด Mass Indoctrinate ผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้ไปจัดการสิ่งต่างๆภายในบ้านโน้มน้าวจิตใจอาจจะใช้ในการประยุกต์ Holistic Healthcare ได้ได้ครับมันสามารถทำได้คือหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องวิธีในการบังคับคนน่ะมันไม่ใช่คำสั่งมันต้องทำให้เขาเนี่ยมีความอยากจะทำแบบนั้นจริงๆเหมือนล้างสมองพูดง่ายๆเช่นคุณไปร้าน แบรนด์เนม Dior Chanel อะไรพวกเนี้ยถามว่าถ้าเขาไม่มีเรื่องราวไม่มีคำว่าสเตตัสเนี่ยไม่มีใครอยากจะซื้อหรอกไอ้ของพวกเนี้ยมันราคาแพงนะครับแต่ตอนเนี้ยมีใครสนไหมว่ามันแพงไม่มีมีใครไปร้องสคบไหมว่าไอ้กระเป๋า Chanel นี่ทำไมมันแพงจังเลยมันมั่วนี่หว่ามันราคาไม่ถึงแบบนั้นเนี่ยของจริงมันไม่ควรจะราคาแบบนั้นไม่มีใครร้องทำไมถึงไม่มีใครร้อง ก็เพราะว่าทุกคนเต็มใจจะจ่าย ทำไมทุกคนเต็มใจจะจ่าย เพราะว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนกับเรามีสถานะมีสเตตัสในสังคม มันมีหน้ามีตาในสังคม แล้วทำไมมันถึงขายแพงได้ เพราะว่าเขาสร้างเรื่องราวไว้ดีอาเป็นระดับดาราไฮโซจะต้องถืออันนี้เท่านั้น
มีแบรนด์ก็เล่าไปถึงความเก่าแก่ความเนี๊ยบความปราณีตในการทำหนังมันต้องเอามาจากที่นี่ทำที่อิตาลีเท่านั้นหมู่บ้านนี้เท่านั้นหนังมันต้องเป็นแบบอย่างดีคัดมาแล้วกี่เกรดไม่รู้อืมแบบเนี้ยต่างๆนานาสร้างเรื่องราวใช่ไหม Holistic approach ก็เหมือนกันคุณต้องสร้างเรื่องราวอะไรที่มันแบบนี้โดยที่ต้องตัดกรอบเดิมๆออกไปให้หมดกรอบเดิมๆหมายความว่าอะไรก็ได้ที่คุณคิดแบบเออมันต้องเป็นแบบนี้นะถ้าพูดอย่างงั้นมันดูไม่ใช่มันดูเกินจริงเกินไปไม่ต้องสนใจแล้วครับต้องสร้างเรื่องราวอะไรออกมานะครับใช่ไหมมันถึงจะมีคนสนใจพวกนี้นะครับ เขาทำหมดทั้งบนทั้งล่างดูตับดูมดลูกทั้งหมดถ้าแบบนั้นคุณต้องถามเขาสิครับถูกไหมว่าถ้าเขาให้อดอาหารอดทำไมอย่างงั้นทำไมต้องอดทำไมต้องไม่อดนี่ถามเขาไปตรงๆเลยนะครับไม่ต้องมางงเองที่บ้านนะครับคุณ Audit Pro เนี่ยผมสังเกตหลายรอบแล้วมีความงงในสิ่งที่มันแปลกๆหลายอย่างผมไม่แน่ใจว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณคิดอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านเขาทุกเรื่องที่ถามผมมาดังนั้นถ้าเกิดมีความคิดแบบเนี้ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะ คุณสงสัยอะไรคุณถามคนที่เขาทำนะครับอย่าเก็บมาคิดเอาเองที่สำคัญถ้าเก็บมาคิดเอาเองแล้วคิดไปในแง่ลบบอกตัวเองเลยครับว่าเฮ้ยเราต้องพลาดอะไรสักอย่างแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราเก็บมาคิดเองแล้วเราคิดแง่ลบนะคนผิดเนี่ยมันเรานะไม่ใช่คนผิดคือคนอื่นหลายๆครั้งผมจะเตือนเฉพาะคนที่คิดลบอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นคุณ Audit เนี่ยเท่าที่ผมดูจากคอมเมนต์หลายๆอย่างนะมันมีในแง่ลบหลายทีแล้ว แสดงว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่รอบนอกแล้วคุณจะต้องเอามาประเมินตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เรามองอย่างเงี้ยตลอดเวลาหรือเราไปที่ไหนเราก็เจอแต่ปัญหาทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงมีคำถามไม่ดีที่เป็นปัญหาอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าเจออย่างเงี้ยอย่างแรกที่ต้องมองคือตัวเองไม่ใช่มองข้างนอกนะครับถ้าเราสงสัยเราถามเขาไปตรงๆอย่าไปคิดเองเพราะว่าแนวโน้มของเรามีแนวโน้มจะคิดลบดังนั้นมันจะเกิดปัญหากับตัวเองขึ้นมา ถ้าเราถามคนอื่นให้มันได้คำตอบเคลียร์ๆง่ายๆจบเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดลบถูกไหมครับแบบนี้เลยนะครับตรวจสุขภาพต้องรอให้เมนหายแล้ว1อาทิตย์ดีหรือเปล่าก็ได้ครับคนปกติสามารถกิน Ensure Orgain ไปได้ตลอดจะดีไหมครับไม่ต้องไปเสียเวลาเคี้ยวเยอะๆด้วยก็ดีครับแต่มันเสียตังค์เยอะหน่อยนะครับแล้วถ้าคุณกินของจำเจทุกวันตลอดเวลาคุณจะโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคก็ทำได้ครับแต่อย่างหนึ่งคือถ้าให้ผมกิน Ensure Orgain ตลอดเวลาก็คงไม่เอาอะผมอยากจะกินสเต็กบ้างอะนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ Ensure เขาทำ Wagyu สเต็ก A5 มาแล้วอร่อยนะคุณอาบอกผมด้วยนะผมจะไปลองซื้อ Ensure แบบสเต็กมากินนะครับหรือซูชิของ Orgain มีไหมซูชิแซลมอนอร่อยๆอะนะครับถ้าไม่มียังไม่อยากกินน่ะกิน Orgain ทั้งวันมันเบื่อตายเหรอใช่ไหมครับอืมผลบอกว่าพบก้อนเนื้อที่ตับส่วน Segment 4กับซีสต์ต่างๆที่รังไข่ฟังจากหมอบอกว่าการตรวจตับไม่ควรกินน้ำไม่งั้นผลจะเพี้ยนแสดงว่าผลนี้ก็เพี้ยนใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ อันเนี้ยคุณ Audit ต้องถามหมอดิใช่ไหมอืมอันเนี้ยเป็นผมฟังหลายรอบแล้วมันตรรกะมันไม่ค่อยเข้าอะคุณ Audit นะครับตรรกะมันแปลกอะมันไม่ควรจะเป็นแบบเนี้ยนะครับอืมที่เพี้ยนเนี่ยคือทำแล้วมันไม่เห็นมากกว่านะครับไม่ใช่เฮ้ยเจออะไรแล้วบอกว่าอ๋อที่เราเจอเนี่ยมันเป็นเพราะเรากินน้ำเข้าไปมันเลยเป็นแบบนั้นอันนี้ไม่ใช่กันมันคนละอย่างกันเลยนะครับ มึนไปพักจะช่วยสนับสนุนแต่ไม่สำเร็จถามกลับไปถามเครือข่ายเขาบอกว่าเปลี่ยนโปรใหม่ต้องรอให้ครบ30วันก่อนถึงจะซื้อสินค้าได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับปัจจัยเรื่องเงินทำ Holistic กับ Pro และผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวคนไม่มีลูกหลานเขาจะให้มรดกไหมหนอแบบในหนังหลานม่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Holistic Care Approach แล้วที่ผ่านมาเรามองแคบมากๆวันนี้รู้สึกมันแตกแขนงโยงใยกันสัมพันธ์กันไปหมดใช่ครับมนุษย์เรามันไม่ได้มีแค่แง่มุมเดียวนะครับต้องดูหลายๆแง่มุมนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับผมตอบคำถามเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะครับยังไม่ได้ตอบถามคำถามคนทั่วไปแล้วก็ใน1สัปดาห์ผมจะมีการตอบคำถามเมมเบอร์แบบเนี้ยครั้งหนึ่งซึ่งเมมเบอร์จะถามมาได้แต่คนอื่นก็ถามไม่ได้แต่ฟังได้นะครับ
คุณอาไม่ชอบเคี้ยวข้าวเวลาเสียเวลากินด้วยกินเร็วๆไม่ดีต่อระบบย่อยก็ดีครับมันทำได้นะคุณอามถ้าคุณอยากจะกินไอ้อย่างเงี้ยไปตลอดนะครับเพื่อนเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกแล้วแตกแล้วแตกอีกต้องมาเรียนวิธีพูดใหม่นะครับถามว่าถ้าเพื่อนไปตรวจ MRI สมองก่อนจะเห็นไหมว่าสมองตรงนี้บวมมีก้อนเลือดอ่ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ เคยได้ยินเขาบ่นว่าปวดหัวแบบมันอยู่ลึกๆข้างในซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้แล้วปกติมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันหรอกครับเพราะว่าผมเคยสอนไปแล้วว่าปวดหัวแบบไหนที่จำเป็นจะต้องตรวจพิเศษเช่น CT scan MRI หรืออะไรอย่างอื่นไม่ใช่ว่าปวดหัวทุกแบบต้องไปตรวจนะครับถ้าจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับผมจะทบทวนบางอย่างให้เช่นคุณปวดหัวในคนอายุเยอะที่ไม่เคยปวดมาก่อน ปวดหัวรุนแรงครั้งแรกในชีวิตแบบปวดมากๆปวดแล้วมีอาการอ่อนแรงคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องแล้วมีอาการปวดหัวนะครับหรือปวดหัวที่มันไม่หายปวดหัวแล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมที่มันแย่มากๆปวดหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีหลายๆอย่างก็ต้องลองไปฟังคลิปนั้นดูอีกรอบหนึ่งนะครับเรียน UG ผมไม่รู้จัก UG นะครับ รู้จักแต่ YG Entertainment ค่ายเก่าของลิซ่าซึ่งเขาออกมาแล้วนะครับ UG นี่คืออะไรไม่รู้จักเหมือนกันนะครับมีการสอนให้ดูแลคนไข้ Holistic Approach ไหมแล้วต้องมีการเก็บเคสมานำเสนอไม่มีครับไม่มีการสอนไม่มีอะไรทั้งสิ้น Holistic Approach เนี่ยมีแค่พูดเพียงในนามเท่านั้นเองแต่ไม่มีใครสอนลงไปลึกจริงๆว่ามันต้องทำยังไงแต่เราต้องเข้าใจเอาเองบางอย่างเนี่ยไม่ต้องสอนแต่เราต้องรู้นะครับ รักษาคนไข้โรคปอดถามอะไรคนไข้บ้างก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้คนนั้นเขามาหาเราด้วยอาการอะไรครับคำถามก็จะแตกต่างไปตามอาการเหล่านั้นนะถ้าคิดบวกไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหามาถามคุณหมอสิครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องถามคำถามผมก็ได้นะคือผมก็ไม่ได้ชอบคนคิดลบตลอดเวลานะถ้าเราคิดลบตลอดเวลาอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเป็นก้อนพลังงานลบลอยไปลอยมาอยู่รอบๆตัวผมจะไม่เอาเข้ามาใกล้ตัวนะเพราะมันจะทำให้เรามีปัญหาได้ ผมจะเอาแต่คนที่เป็นก้อนพลังงานบวกอยู่รอบๆตัว คุณต้องคิดบวก คำถามเนี่ยมันมีได้แม้กระทั่งคุณคิดบวกถูกเปล่าคุณไม่ต้องคิดลบ คิดบวกมันก็ถามคำถามได้ใช่ไหมอย่างเช่นถ้าผมถามว่าเนี่ยถ้าเราเป็นโรค Rheumatoid แล้วเราใช้ยา Methotrexate มาแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยมันมียาอะไรตัวไหนไหมที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้คำถามนี้เป็นลบหรือเป็นบวก กลางๆไม่ได้เป็นลบเป็นบวกไม่ได้เป็นการมองในแง่แย่แต่ถ้าเกิดเราจะถามในแง่แย่เราจะถามยังไงเกี่ยวกับโรคนี้เราก็บอกว่าเนี่ยไอ้หมอคนนี้นะมันสั่งแต่ Methotrexate รู้หรือเปล่าว่ากินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวปอดมันก็เสียได้จาก Methotrexate เขาสั่งมาทำไมเขารู้กันตั้งนานแล้วนี่มันแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ยเป็นหมอโบราณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ต้องหมอคนนี้ทำไมเขาถึงใช้ยา Biologics ยาตัวนี้ถึงได้ผล Adalimumab อะไรเงี้ยได้ผล Golimumab ทำไมเขาไม่สั่งแบบนั้นนี่คือคำถามแบบลบ นะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะคิดลบคิดบวกมันออกมาในแง่ของการถามคำถามของคุณด้วยคุณคิดบวกคิดดีคิดสงสัยในแง่ดีมันก็ถามได้นะครับง่ายๆเลยนะอืมขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับเวลาช่วยชาวบ้านซื้อขาวซื้อข้าวหลังหุงกินเจอหินประจำสมมุติว่ากินไม่เคี้ยวแบบพี่อาร์มแล้วเจอแบบนี้มีอันตรายไหมครับไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวก็อึออกมาเป็นหินเองนะครับ UG น่าจะมา Undergrad ไหมก็อาจจะก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขียนย่อคือช่องผมเนี่ยเขียนย่อผมจะรู้อย่างเดียวนะถ้ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมทำนะแต่ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำเนี่ยย่อของสายอื่นหรือว่าย่อของเรียกอะไรอะ specialty อื่นเนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะเดาได้แล้วมันย่อมาจากอะไรเนี่ยนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมปล่อยคลิปไปเมื่อเช้านี้นะครับอาจจะปล่อยเร็วเกินไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมดูแล้วข่าวประเทศไทยไม่มีเลยมีแต่ข่าวที่อเมริกาเป็นข่าวครึกโครมใหญ่มากนะครับที่บอกว่าการใช้ยา Semaglutide เป็นยาลดน้ำหนักนะครับ Ozempic หรือ Wegovy นะครับมันมีโอกาสทำให้เกิดตาบอดได้นะครับแล้วตาบอดเนี่ยเป็นถาวรด้วยนะแก้ไม่ได้ไม่มียารักษาด้วยนะครับมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่มากของอเมริกานะครับ ก็เลยเอางานวิจัยต้นเรื่องมาอ่านให้ฟังแต่ว่า
ปล่อยเร็วไปนิดหนึ่งเมืองไทยยังไม่ตื่นตัวกันเลยเมืองไทยเขายังไม่รู้เลยผมหาข่าวในเมืองไทยเมื่อกี้ไม่มีใครลงข่าวเลยนะครับไม่มีสักช่องเลยแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะแปลกดีเว้ยเฮ้ยที่อเมริกาเป็นข่าวใหญ่แต่เมืองไทยไม่มีได้ยังไงนะครับเมืองไทยนี่ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นคนที่แบบชอบรู้เรื่องราวต่างๆในโลกเรื่องชาวบ้านเนี่ยเป็นงานของเรานะเรื่องของเราเป็นงานของชาวบ้านเออมันน่าจะรู้เรื่องของชาวบ้านบ้างเนาะ ที่อันนี้เรื่องใหญ่ของชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าผมเก็บไว้ปล่อยอาทิตย์หน้ามันอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าก็ได้คนอาจสงสัยแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าใครฟังแล้วเดี๋ยวต่อไปมีใครมาถามผมเรื่องนี้นะคุณช่วยบอกเขาให้มาดูคลิปนี้ด้วยซ้ำไปนะครับจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันยังไงกันแน่นะครับเรื่องพวกนี้นะครับอืมเคยทำคลิปไส้ติ่งหรือยังครับทำไปแล้วครับ ปากกาลดน้ำหนักนี่ยินบ่อยมากในหมู่คนรักสุขภาพและชอบพึ่งสายดาร์กจริงๆเนี่ยปากกาลดน้ำหนักนะคนไทยมาใช้กันไม่ถูกต้องหลายคนคือเขาให้คนที่อ้วนใช้ BMI เกิน30แต่คนไทยเป็นไง BMI ยังไม่ถึง25ไม่ได้ฉันอ้วนไปแล้วอย่างผู้หญิงก็ต้องโอ้โฮต้องหน้าท้องแบนราบต้อง leanๆต้องไม่มีไขมันอะไรเหลือเลยในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บางคน BMI 22ใช้อะเฮ้ย BMI 20ใช้อะ เดี๋ยวมันมันผอมเกินไปแล้วนะครับอันนั้นก็จะเยอะเกินไปนะครับอืมอ๋อใช่มันไม่ใช่เรื่องของดาราก็นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับพวกซีเรียลกับนมมักจะโฆษณาว่าเป็นอาหารมื้อเช้าเพราะว่าให้พลังงานดีไม่โฆษณาว่าเป็นอาหารเย็นด้วยคือมันมีข้อเสียในการหั่งพลังงานสูงตอนเย็นไม่มีครับมันแค่ทำตามๆกันมาแค่นั้นแหละ แต่คุณอยากจะกินซีเรียลตอนเย็นก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับสามารถกินได้ซีเรียลเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่มีน้ำตาลสูงมากนะครับส่วนใหญ่แล้วมีน้ำตาลจะมีแค่บางยี่ห้อเท่านั้นแหละที่มันไม่มีนะครับหรือมีน้อยอืมจากการสังเกตคนไข้ออทิสติกบางคนที่ทานยาแล้วมีน้ำหนักตัวมากขึ้นอาจจะมีผลทำให้โรคอื่นตามมามีวิธีการดูแลคนไข้ยังไงบ้างเรื่องการควบคุมน้ำหนักเรื่องการรับประทานอาหารเรื่องพวกเนี้ยผมว่าคุณเพียวเนี่ยไม่ต้องดูแลนะครับเพราะว่าเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่เขาดูแลจะดีที่สุดนะครับ ที่สำคัญทานยาแล้วน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นต้องรู้ก่อนว่ายาอะไรเพราะยาบางตัวไม่เห็นมันมีปัญหาต่อพวกนั้นเลยเช่นคุณกิน Ritalin อย่างเงี้ยทำให้น้ำหนักลดด้วยซ้ำไปไม่ใช่น้ำหนักเพิ่มถูกไหมงั้นถ้าเขาน้ำหนักเพิ่มไม่ใช่เพราะยาแล้วต้องเป็นเพราะอย่างอื่นถูกไหมครับแล้วก็แน่นอนคนที่น้ำหนักเยอะทุกคนเราต้องทำเหมือนกันหมดวิธีในการลดน้ำหนักคือสิ่งที่กินต้องลดลงลดปริมาณแคลอรีต้องเลือกอาหารที่มันดูโอเคหน่อยแล้วก็ต้องลงรายละเอียดไปอีกว่าอาหารอะไรที่คนพวกนี้เขากินได้บ้างแล้วยอมที่จะเปลี่ยนถ้าเราบอกเขาไปว่าเฮ้ยคุณกินธัญพืชเพิ่มขึ้นกินผักเยอะขึ้นกินเนื้ออย่าไปกินคาร์โบไฮเดรตเยอะนะของหนมของหวานเนี่ยอย่าไปกินเยอะนะเขาก็รู้แหละแต่เขาไม่ทำหรอกถูกไหมครับ เพราะเราไม่เข้าใจเขาจริงๆจังๆถ้าเกิดคนคนหนึ่งเขาชอบกินขนมอะไรสักอย่างกินขนมเค้กเนี่ยชอบมากเลยคุณต้องแบบอาจจะประนีประนอมกับเขาบ้างว่าขอเป็นขนมเค้กสักสัปดาห์ละครั้งได้ไหมอ่าแทนที่จะกินทุกวันวันละหลายๆครั้งขอสัปดาห์ละครั้งหรือตอนแรกอาจจะไม่ไหววันละ1ก้อนพอเอาเริ่มจากวันละ1ก้อนจากแทนที่วันละ10ก้อนเหลือก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องต่อรองกับเขาได้บ้างนะครับอืม ประกันลดน้ำหนักยังไม่นิยมในไทยมากนิยมมากเลยมากถึงมากที่สุดคนไทยเนี่ยก็ใช้กันเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับยิ่งตามศูนย์ชะลอวัยต่างๆนะครับหรือความงามต่างๆมีการใช้เนี่ยสั่งเข้ามาเยอะแยะนะครับไม่เหมือนเรื่องทำ IF ที่คนทำกันเยอะเป็นข่าวใหญ่ทันทีอาก็ประมาณนั้นแหละเขาก็จะเมื่อไหร่มีการกินอาหารแปลกๆเนี่ยเขาก็จะมีการเอามาใช้เยอะแยะไปหมดนะครับขอบคุณคุณจุ๋มนะครับที่สนับสนุนมานะครับ บอกว่าด้านดรสุวิทย์กรุณาแชร์คลิปนสพรามาลงพื้นที่อุ้มผางให้ความรู้สุขภาพอนามัยเบื้องต้นอ๋อก็ดีแล้วครับขนมเค้กกิน1-2คำอร่อยกว่ากินทั้งชิ้นอันนี้ก็แล้วแต่คนบางคนเขาชอบกินทั้งชิ้นบางคนก็กินแค่เป็นคำดังนั้นเราจะเอามาตรฐานของเราไปตัดสินคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับแล้วนี่คือสิ่งที่ต้องควรระวังมากๆเหตุผลที่มันเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเอามาตรฐานของเราไปตัดสินคนอื่นแต่ดันเอามาตรฐานคนอื่นมาตัดสินตัวเองเออ เคยได้ยินเปล่า
บางทีเราเอาที่แบบคนเขาพูดอะเก็บมาเป็นจริงเป็นจังอะเอาเขามาตัดสินใจตัดสินเราเนี่ยทำให้เราไม่มีความสุขนะครับแต่เราก็ดันเอาความสุขของเราเนี่ยไปตัดสินเขาว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นทำแบบนั้นดีกว่านะทำไมไม่ใส่นาฬิกามือขวาอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเฮ้ยเราเห็นสร้อยข้อมือนี่มันสวยออกทำไมเขาถึงไม่ใส่ทำไมไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราเอาความสุขของเราไปตัดสินคนอื่นเขามันก็เลยทำให้แบบมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ แล้วไม่พอดันมาสงสัยอีกว่าทำไมเขาไม่ทำสงสัยไม่พอบางทีรำคาญแล้วรู้สึกติดใจติดขัดใจไปหมดทำไมเขาไม่ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยไปบ่นเขาอีกนะครับมันก็ยิ่งมีปัญหาหลายๆอย่างตามมานะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราไม่ได้ตอบคำถามคนทั่วไปนะเราจะตอบเฉพาะเมมเบอร์นะครับ เราจะตอบเมมเบอร์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ถ้าวันอื่นอาจจะตอบคนอื่นบ้างนะครับอืมเลิกงานแล้วมาฟังก็ดีครับตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างจริงๆผมเริ่มหาหัวข้อหลายๆอย่างที่จะพูดไว้เตรียมไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ปล่อยอันหนึ่งเคยมีคนถามเรื่อง water fasting ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำ water fasting นะแต่ถ้าจะทำจริงๆอะผมก็เตรียมไว้แล้วว่าทำยังไงให้มันปลอดภัยแล้วอาการอะไรที่เราจำเป็นจะต้องระวังบ้างนะครับก็มีคลิปเผื่อไว้แล้วแต่ยังไม่ปล่อยนะปล่อยเมื่อไรยังไม่รู้นะครับอ่ามีอย่างอื่นอะไรที่เราทำบ้างเรื่องของอืมมีอะไรที่เราทำแล้วเผื่อไว้เรื่องของคนเป็นมะเร็งเคยมีคนสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเป็นมะเร็งแล้วมันถึงเสียชีวิตเออบางคนบอกเนี่ยเป็นมะเร็งตายทำไมมันถึงตายอะมะเร็งไปทำอะไรให้ร่างกายมันตายได้เดี๋ยวผมจะเอามาพูดนะครับเพราะว่ามีหลายๆเหตุผลแล้วบางเหตุผลเนี่ยมันสามารถที่จะบรรเทาได้ทำให้ชีวิตของเขายืนยาวได้มากกว่าปกติด้วยนะครับดูแลแบบองค์รวมยากครับใช่มันยากนะครับแต่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องพยายามทำมันให้ได้นะครับหรือบางทีถ้าหมอเขาไม่ทำเราต้องทำให้ตัวเองใช่ไหมครับเพราะว่าการที่เราไปคอยพึ่งแต่คนอื่นอันนั้นแหละที่เราจะมีปัญหานะครับพอเราคอยพึ่งแต่คนอื่นเขาก็จะเริ่มมีคำถามต่างๆตามมามากมายนี่คือสิทธิ์ของเราทำไมเขาถึงไม่ทำให้เราจ่ายภาษีเขาทำไมเขาถึงไม่รักษาอย่างงี้ตามมาเรื่อยๆคือร่างกายตัวเองมันสำคัญที่สุดคนที่ดูแลร่างกายตัวเองได้ดีสุดก็คือตัวเองไม่ใช่คนอื่นนะครับบางทีเนี่ย เวลาที่คุณเจอคนไข้ที่ได้อะไรสักอย่างไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเจอคำบ่นแปลกๆตอนผมใช้ทุนนะคนไข้เนี่ยหาเตียงได้ก็บุญแล้วนะครับเอออาหารไม่อร่อยก็ต้องกินมันเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่บ่นอะไรบอกมันก็ต้องกินมันหาอาหารไม่ค่อยได้อยู่แล้วมาอเมริกาเจอนี้เตียงมันไม่สบายเลยห้องทำไมมันหนาวจังทำไมตรงนี้มันร้อนจังทำไมห้องน้ำมันอยู่ไกลจัง ทำไมห้องน้ำมันถึงเป็นอย่างนั้นดีแค่ไหนแล้วคุณมีห้องส่วนตัวมีเตียงซึ่งกดขึ้นกดลงได้มีอาหารให้กินทุกมื้อโดยที่คุณไม่ต้องไปหาเองมันก็หาเรื่องบ่นจนได้คนได้อย่างหนึ่งมันก็บ่นเรื่องต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยคือได้คืบเอาศอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับหรือบางโรคแบบโอ้โฮทำไมเขาถึงไม่ให้ยาตัวนั้นตัวนี้ทำไมถึงยาตัวนี้มีผลข้างเคียงเยอะเหลือเกินไม่กินได้ไหมลองไปดูประเทศโลกที่3สิครับบางทียาที่อยากได้เนี่ยมันยังไม่มีเลย ก็เนาะเราก็ต้องเข้าใจในหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับบริบทพวกนี้วันนี้ยังไม่ตกเดินมานอนแล้วแถวที่ทำงานเนี่ยขี้เกียจกลับหรือว่ารถติดก็ดีแล้วครับเมื่อเช้าที่อเมริกาก็ฝนตกนะครับตรงที่ผมอยู่นี่ก็ตกเหมือนกันผมเลยเอาร่มเผื่อมาด้วยแต่พอเดินออกมาปุ๊บอ้าวฝนหยุดดีไม่ต้องใช้นะครับข่าวนายทหารเสียชีวิตจากโรคสูญเสียการทรงตัวที่เกิดจากพันธุกรรมรักษาไม่หายโรคนี้เกิดขึ้นได้บ่อยหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ดูข่าวนี้ครับแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการทรงตัวน่าจะเป็นเอ่โรคที่เกี่ยวข้องกับสมองส่วนน้อยเรียกว่า Cerebellum นะครับตัวนี้ถ้า Cerebellum มันเสียไปก็ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันเป็นจากโรคพันธุกรรมน่าจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า SCA Spinocerebellar Ataxia ซึ่งมันมีหลายรูปแบบไม่มีวิธีการรักษาครับโรคนี้เป็นแล้วก็ตายอย่างเดียวเลยโชคร้ายนะครับ
อืมเราก็ต้องดูด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าเรารักษาได้ทุกโรคนะครับความเจ็บปวดจากมะเร็งระยะสุดท้ายกับความเจ็บปวดจากการถูกไฟเผาในร่างกายบริเวณเดียวกันอันไหนเจ็บมากกว่ากันผมไม่เคยเป็นทั้งคู่นะครับดังนั้นเราก็ไม่สามารถตอบได้นะครับมันอาจจะเจ็บกันคนละแบบก็ได้นะครับ คนที่เคยผ่าตัดนิ่วสูงและมีอักเสบแล้วต้องส่องกล้องใส่ท่อข้างในซึ่งต้องเปลี่ยนทุก2-3เดือนแต่อีกหมอหนึ่งบอกว่าสามารถผ่าช่องท้องแล้วเย็บท่อติดกันได้เลยอยากสอบถามว่าทำอย่างนั้นทำไมไม่เย็บติดกันนี่เหมือนกันครับเป็นคำถามที่ต้องไปถามคุณหมอที่เขาทำสิครับถูกไหม เพราะว่าบางคนเขาก็มีความเห็นที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคนที่เขาเห็นไม่เหมือนกันเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาเราก็ต้องควรจะไปต้องถามเขาสิใช่ไหมครับบางกรณีถ้าเย็บปิดเลยเนี่ยมันก็เกิดการรั่วของสิ่งที่เย็บได้โดยเฉพาะถ้ามันเพิ่งจะอักเสบมาไม่นานแล้วเราไปเย็บปิดเนี่ยบางทีมันเกิดการรั่วของสิ่งที่เย็บลงไปในช่องท้องก็เกิดการอักเสบติดเชื้อได้แต่ถ้าเกิดว่ามันดีแล้วมันไม่ได้มีการอักเสบแล้วมันก็สามารถที่จะเย็บปิดได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้จะเย็บปิดเมื่อไหร่นั้นก็จะต้องให้หมอที่เขาดูแลเป็นคนประเมิน นะครับส่วนหมอที่ไม่ได้ดูแลคนไข้ตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกเฮ้ยเย็บปิดได้อันเนี้ยก็ไม่น่าจะถูกต้องเพราะว่าข้อมูลของเขามันไม่มีถูกไหมครับถ้าสงสัยก็ถามเลยนะครับส่วนคุณหมอเขาจะเลือกการรักษายังไงนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคนไข้คนนั้นในมุมมองของหมอที่เขาประเมินคนแรกนั้นมันจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราเฮ้ยแบบโน้นแบบนี้ถ้าสงสัยเยอะขนาดเนี้ยสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยนะคุณมาเรียนหมอเถอะนะมาเรียนหมอแล้วจะได้รู้ว่าเป็นแบบเนี้ยเราจะต้องทำยังไงทำไปทำไม แต่ถ้าเราไม่อยากจะเรียนหมอไม่อยากจะรู้แล้วเราสงสัยนะให้เราถามคนที่เขาเป็นคนรักษาเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดนะครับในกรณีของตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีคนอื่นอย่าถามแทนกันมันมีหลายคนมากมาถามผมทางยูทูบเนี่ยถามแทนเพื่อนถามแทนพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ยังพอได้หน่อยเพราะว่ามันใกล้ชิดกับเราแต่ถ้าถามแทนเพื่อนถามแทนคนรู้จักอยากจะรู้ว่าคนรู้จักเป็นอย่างงั้นอย่างงี้คือเนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย มันเป็นเรื่องของชาวบ้านเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ต้องไปอยากรู้อะไรขนาดนั้น คนที่ควรอยากรู้ก็คือเจ้าตัว ถ้าเจ้าตัวเขาอยากรู้แล้วเขาฝากคุณมาถามบอกเลยว่าเอาเจ้าตัวมาถามผมเองดีกว่าเพราะว่าเขาจะให้ข้อมูลผมได้ครบมากกว่าเพราะเนื่องจากปัญหาเนี่ยเขาเป็นคนที่เจอถูกไหมเราอยากจะถามต้นตอของคนที่มีปัญหาไม่ใช่ถามผ่านทางคนอื่นเพราะว่ามันจะได้ข้อมูลไม่ครบพอข้อมูลไม่ครบปุ๊บเราก็จะวินิจฉัยไม่ได้พอวินิจฉัยไม่ได้ หรือพูดไปออกมาแล้วมันไม่ตรงกับคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ตรงกับหมอที่รักษามันก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาอีกอ้าวทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมทั้งๆที่คำว่าทำไมเนี่ยมันจะหลีกเลี่ยงได้หมดทุกอย่างเลยถ้าเราถามคนที่เขามีปัญหาตั้งแต่แรกนะครับอืมถามแทนป้าข้างบ้านนั่นสินะถาม ChatGPT ก่อนถามกูเกิลถามอะไรพวกเนี้ยมันก็มีคำถามก็ได้คร่าวๆนะครับ แล้วจริงๆถาม ChatGPT ก็ดีเสียด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า ChatGPT มันไม่ด่ากลับเหมือนผมนะบางทีผมเจอคำถามเดิมๆที่มันแบบเนี่ยยุบยิบๆรำคาญผมด่าเลยไม่เอาแล้วเยอะเกินนะครับหรือบางคนนี่ก็ไม่เกรงใจเวลาที่อ่ามีคำถามมาถามผมทางคลิปต่างๆเนี่ยถาม2คำถามแล้วไม่พอมีคำถามที่3ที่4ที่5ตามมากะว่าผมจะต้องมาแชตตอบไปเรื่อยๆไอ้เนี่ยไม่มีทางผมก็จะเขียนปิดท้ายไว้แล้ว เนื่องจากคุณถามเยอะผมจะตอบเพียงเท่านี้เท่านั้นพอและถ้าคุณยังมีข้อสงสัยอีกคุณต้องไปถามจากหมอที่รักษาแล้วเพราะว่าผมจะตอบเพียงเท่านี้จบเลยแล้วเขามาโพสต์อะไรต่อจากนั้นผมก็ไม่ตอบแล้วช่างมันไม่สนใจเพราะว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้วถูกไหมครับอืมวันนี้เอาหัวข้อไปถามกูเกิลก่อนเลยดีแล้วครับลองถามใน ChatGPT ก็ได้ครับมันสามารถที่จะตอบมาได้ยาวกว่าแบบนั้นนะผมมองว่านะครับ ส่วนค่ายาสระผม Avida ที่เคยใช้แว็กซ์เซ็ตผมกลิ่น Airport ผมไม่เคยใช้แว็กซ์ของ Avida เลยนะไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าใช้ยาสระผมของมันนี่แหละนะครับร่างกายเกิดอะไรได้บ้างถึงจะเรียกได้ว่าร่างกายเราเริ่มผิดปกติเกิดการอักเสบอืมอันนี้มันน่าจะกว้างมากเลยนะคืออะไรก็เกิดได้ที่มันทำให้มันผิดปกติเช่นคุณปวดตรงนั้นก็แปลว่าร่างกายผิดปกติถูกไหมครับมีผื่นขึ้นผิดปกติผมร่วงผิดปกติมีอะไรอีกอะเจ็บคอผิดปกติคือทุกอย่างมันผิดปกติได้หมดเลยนะครับเลยผมมองว่าคุณจิมถามกว้างจนเกินไปเลยไม่รู้ว่าเราจะหมายความถึงอะไรนะครับนี่แหละดังนั้นเราต้องรู้หลายอย่างมะเร็งมีหลายอย่างเวลาบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์จะหมายถึงชนิดเดียวกันใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ
เช่นลำไส้ก็ต้องเป็นลำไส้ไม่ใช่ลำไส้เป็นมะเร็งเต้านมอาจจะยกตัวอย่างไม่ถูกต้องเพราะว่ามะเร็งทางกรรมพันธุ์บางชนิดเนี่ยบางคนแสดงออกที่อวัยวะหนึ่งอีกคนหนึ่งแสดงที่อวัยวะอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับทั้งที่มันเป็นยีนตัวเดียวกันเลยเช่นมะเร็งลำไส้บางคนมีมะเร็งลำไส้แต่ว่าอีกคนหนึ่งเป็นมะเร็งเต้านมมีงี้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันจะไม่แบบตรงไปตรงมาแบบที่เราสงสัยนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะหมายถึงมะเร็งชนิดเดียวกันนั่นแหละนะครับ อยากจะให้ด่าจะได้สบายใจก่อนนอนนี่แปลกดีนะครับคนเราต้องเป็น Masochist นะชอบโดนด่าเคยมีคนฝากถามแต่ไม่กล้ามาถามเพราะว่าคำถามซื่อบื้อมากกลัวโดนบุลลีถ้าอย่างงั้นให้เจ้าตัวมาถามเองเลยดีกว่านะครับไข่ต้มสมุนไพรทำลายไตจริงวันนี้อ่านข่าวว่าเด็กจีนป่วยเพราะว่าแม่ทำให้กินบ่อยๆผมไม่รู้ว่าสมุนไพรที่ว่าเนี่ยคือสมุนไพรอะไรนะครับเพราะว่าสมุนไพรบางอย่างมันก็ทำลายไตจริงๆนะครับ บางอย่างทำลายไตจริงๆเลยด้วยนะครับก็ต้องมารู้ว่าอย่างไหนนะครับไม่ใช่ทุกอย่างมันจะทำร้ายได้นะอย่างผมเคยรู้สึกว่าเอ๊ไอ้อะไรนะลูกเนียงเนี่ยมันทำให้ไตมันเสียได้นะครับมันก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างปลอดภัยหมดเราจะสบายใจกินได้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะเอ่อมันจะมี ผมเคยอ่านเรื่องหนึ่งยาเขียวเออทุกคนน่าจะเคยรู้จักยาเขียวนะครับที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่นานน่ะมีคนพูดเรื่องของยาเขียวในคอมเมนต์อะไรสักอย่างของผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยยาเขียวมันเอาไว้ใช้ในการขับพิษกระทุ้งพิษทำให้พวกผื่นอะไรที่มันเป็นเนี่ยพวกหัดพวกสุกใสเนี่ยมันออกมาแล้วก็หายเร็วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะมันมีงานวิจัยแล้วว่ามันไม่ได้ต่อต้านไวรัสพวกนี้เลยไม่ได้ช่วยอะไรด้วยซ้ำไป แล้วยาเขียวเนี่ยมันมีหลายตำรับมันมีส่วนผสมหลายอย่างแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันมีอันหนึ่งซึ่งทางการแพทย์แผนไทยเขาตัดทิ้งออกไปเพราะว่ามีงานวิจัยว่ามันทำให้เกิดเป็นโรคไตวายได้เนื่องจากมันมีพิษต่อไตซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่หยุดอยู่ในยาเขียวนั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาเลยเอาออกไปหมดแล้วนะครับมันเป็นต้นอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ว่ามันมีสารตัวหนึ่งชื่อ Aristolochic acid นะครับ Aristolochic acid เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางการแพทย์เรารู้ดีอยู่แล้วแล้วเวลาที่เราเรียนเนี่ยมันจะมีบทหนึ่งที่ว่าด้วยสมุนไพรไทยหรือพืชที่มันทำให้เกิดไตวายเนี่ย Aristocolic acid เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแล้วบังเอิญมันไปดันไปอยู่ในอ่ายาเขียวบางตำรับดังนั้นการแพทย์แผนไทยเขาจึงตัดไอ้ยาเนี่ยตัดไอ้ตัวนี้ออกไปให้เหลือแต่สมุนไพรตัวอื่นนะครับดังนั้นถ้าเราพูดถึงว่าสมุนไพรกินแล้วตับไตวายก็ไม่จำเป็นนะครับมันขึ้นอยู่ว่าตัวไหนด้วยนะครับถึงจะเกิดเรื่องแบบนั้นนะครับอืมเอ่อคุยกับทิพย์ว่าชอบกินกันในเซเว่นเลยกลัวเลยก็กินได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ยาเขียวไม่รู้จักโอ้เจอยาเขียวตาใบห่ออันนี้น่าจะรู้จักนะถ้าดูโฆษณาสมัยก่อนนะครับเราดูโฆษณาเราก็จะมีเรื่องของพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับมันก็จะไม่แปลกใจอะไรนะครับอย่างที่บอกวันนี้เราตอบคำถามทางเมมเบอร์เราเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันอื่นเราอาจจะมาตอบอย่างอื่นนะครับ แต่วันนี้น่าจะได้เลิกก่อนเวลาเพราะว่ามันยังไม่ได้มีคำถามอะไรที่แบบเจ๋งๆมาเท่าไรนะครับเราก็เลยเรื่องของ holistic approach เนี่ยมันเล่าง่ายมากมันแป๊บเดียวก็จบแล้วแต่ว่ารายละเอียดมันน่ะมันจะต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่เราดูแลนะครับยาเขียวให้กินสมัยก่อนลดไข้คงอันเดียวกันนะมันไม่ค่อยช่วยเท่าไรแต่ว่ายาเขียวมันมีฤทธิ์แบบเย็นๆมันมีพวก Menthol มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เราสบายตัวมากขึ้นนะครับ ฟังเพลง Sweet Dream อืไม่เคยฟังนะครับไม่เคยฟังเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะต้องลองไปหาดูถ้าทีม Holistic ไปเยี่ยมชาวบ้านแล้วเขาจะห้ามกินยาแปลกๆคิดว่ายากมากไม่น่าหรอกครับเขาคงไม่ห้ามนะแต่เขาคงบอกไว้ว่า
มันอาจจะมีปัญหาได้ก็อย่างที่บอกว่าความเชื่อของคนน่ะมันฝังลึกมากนะครับสมองมันเป็นแบบนั้นไปแล้วการที่อยู่ๆเราจะไปถอนมันออกมาทันทีเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอกครับเราต้องทำตัวให้เป็นเพื่อนกับเขาเสียก่อนเราถึงจะแก้ไขได้เหมือนถ้าเราอยากจะจับโจรอะเราต้องเป็นพวกเดียวกับโจรเสียก่อนต้องแฝงตัวเข้าไปทำตัวให้เหมือนโจรทุกอย่างก่อนเราถึงจะรู้ว่าคืออะไรแล้วเราถึงจะถอนรากถอนโคนมันได้นะครับยาขมตาลน้ำเต้าทองชงแล้วมีรสหวานแก้ร้อนในถ้าเอามาทาข้างนอกมันจะแก้ร้อนนอกไหมครับเนาะอากาศบ้านเรามันร้อนกินแก้ร้อนในเรากินน้ำแข็งเข้าไปมันก็จะเย็นข้างในอยู่แล้วนะถ้าเราเอายานี้มาทาข้างนอกมันจะร้อนนอกแก้ไขได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะน่าสงสัยนะครับน่าสงสัยดีอืม คง2ชั่วโมงพอดี ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะไปก่อนเวลานะครับแต่ถ้ามีก็ขึ้นอยู่กับมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีก็อาจจะไม่เอาดีกว่าเนาะไปรอคราวหน้าก็ได้พูดเรื่องอันตรายของการกั้นอุจจาระให้ฟังอ้าวคุณชนก็ไปดูคลิปอันนั้นมาแล้วนี่ใช่ไหมครับลองไปดูคลิปอันนั้นก็ได้นี่ครับที่ส่งมามันก็ตามในนั้นอยู่แล้วนะครับ เราเคยไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำกั้นแล้วมันหายปวดไปเลยก็การกั้นอุจจาระถ้าเรากั้นบ่อยๆจนกระทั่งมันมีปัญหาเนี่ยก็อย่างแรกเลยนะอุจจาระมันจะแข็งขึ้นเพราะว่าถ้ามันอยู่ในลำไส้เรานานมันก็จะถูกดูดน้ำออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแข็งก็ยิ่งทำให้เราถ่ายท้องผูกมากขึ้นท้องผูกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีฤทธิ์สีดวงได้หรือเป็นแผลฉีกตรงบริเวณทวารหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ การกั้นอุจจาระนานๆก็จะทำให้มีแรงดันในตัวลำไส้ใหญ่สูงขึ้น บางคนก็จะเกิดเป็นกระเปาะลำไส้เรียกว่า diverticulum นะครับ diverticulosis ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีการมีอุจจาระไปอุดตันและเกิดการอักเสบนะครับหรือบางคนก็มีการที่ไอ้ถุงตัวเนี้ยมันไปกัดกร่อนโดนเส้นเลือดเกิดเลือดออกรุนแรงได้แล้ว diverticulum เนี่ยรักษาไม่หายนะไม่มีทางรักษาหายมันจะอยู่อย่างนั้นอะไปตลอดชีวิตรอวันที่มันจะเกิดปัญหาไม่เลือดออกก็ติดเชื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับแต่รักษาไม่ได้ยกเว้นว่าเราตัดลำไส้ทิ้งไปเลยนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือการที่คุณกั้นอึเยอะๆนี่แหละนะครับแล้วถ้ากั้นมากๆปุ๊บเป็นยังไงก็กินอะไรเข้าไปมันก็ออกไปไม่ได้มันก็ติดอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับเหมือนคนท้องผูกนะครับก็จะมีพวกนี้ตามมาด้วยนะครับสมุนไพรที่ห้ามทานกับ Warfarin ด้วยมีครับก็ต้องไปนั่งลองดูว่าแต่ละชนิดคืออะไรคือผมเนี่ยจะไม่สันทัดเรื่องของสมุนไพรว่าอะไรที่ห้ามกินกับอะไรนะแต่ถ้าถามผมจะไม่ให้กินสักอย่างนี่แหละเพราะว่า Warfarin เนี่ยมันแทบจะมีปัญหากับทุกอย่างบนโลกนี้เลยนะถ้าไม่แน่ใจก็ถือว่ามันมีปัญหาไว้ก่อนเรามักจะถูกนะครับเคยจะไปเยี่ยมชาวบ้านทำ Holistic Care ไหมครับไม่เคยครับใส่โปโลสีฟ้าหรือเทาสีฟ้าครับตอนนี้อืม บางคนถ่ายอุจจาระทั้งวันผิดปกติไหมผิดครับมันผิดปกติอยู่แล้วคนเรามันไม่มีทางถ่ายอุจจาระทั้งวันได้ไม่งั้นก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยต้องนั่งอยู่ในส้วมทั้งวันไปไหนไม่ได้ถูกเปล่าถ้าเกิดคุณต้องนั่งส้วมทั้งวันมันไม่ผิดปกติยังไงอะคือออกไปข้างนอกก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ถ่ายถูกไหมครับเฮ้ยเปิดประตูเราจะไปเรียนข้างนอกก้าวขาออกไปครั้งแรกโอ้ขี้ไหลตลอดเวลานั่งบนรถขี้ก็ไหลเดินขี้ก็ไหลตลอดเวลามันอยู่ไม่ได้ครับคนเราเป็นไปได้ที่ขี้ตลอดเวลาแล้วมันจะปกตินะแต่ถ้าถามผมนะมันไม่น่ามีใครเป็นแบบนั้นในโลกนี้ถ้าเป็นอย่างงั้นมันตายตั้งแต่ตอนเป็นทารกแล้วนะครับขี้ตลอดเวลามันอยู่ไม่รอดหรอกนะครับอืม Warfarin ห้ามกินผักใบเขียวไม่ใช่ครับเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งเลยที่ Warfarin ห้ามกินผักใบเขียว Warfarin กินได้คู่กับผักใบเขียวแต่คุณต้องกินผักใบเขียวปริมาณเท่าเดิมทุกวัน อืมต้องกินผักใบเขียวปริมาณเท่าเดิมทุกวันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณกินผักใบเขียวเท่ากันทุกวันแล้วสิ่งที่เราจะปรับอย่างเดียวก็คือขนาดของ Warfarin ปรับขึ้นจนกระทั่งมันได้ค่า INR อยู่ที่ประมาณ2-3แต่คุณกินผักใบเขียวทุกวันเท่ากันแต่ถ้าเกิด
คุณไม่กินผักใบเขียวอะไรเลยสักอย่างเนี่ยโอเคปรับ Warfarin ง่ายแต่คุณจะขาดประโยชน์ที่ได้จากผักใบเขียวครับซึ่งมันเยอะเสียด้วยคุณก็จะเสียประโยชน์แล้วเผลอๆก็จะมีแต่โทษจาก Warfarin อย่างเดียวที่คุณจะได้เข้าไปแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นถ้าเกิดสมมุติคุณกินผักใบเขียวที่ไม่สม่ำเสมอวันนี้กินเยอะพรุ่งนี้กินน้อยวันนี้กินเยอะพรุ่งนี้กินน้อยค่า Warfarin INR ของคุณเนี่ยมันจะขึ้นๆลงๆปรับยากดังนั้นเนี่ยตรงนี้เข้าใจเสียใหม่นะว่าคุณกิน Warfarin คุณกินผักใบเขียวได้แต่ต้องกินเท่ากันทุกวันเสมออืมนะครับ เดินเข้าออกทั้งวันวันละหลายๆรอบก็ไม่ปกติครับนะ Holistic Approach สามารถประยุกต์ในสายอื่นได้สิครับอย่างที่เล่าไปตอนต้นคลิปว่ามันจะประยุกต์จากอะไรก็ได้เลยนะครับตอนเข้าบ้านชาวบ้านทำ Holistic Healthcare ว่าทำอะไรบ้างไม่มีการกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจนครับไม่มีการกำหนดเลยนะ Holistic Healthcare เนี่ยมันเป็นการคิดให้ครอบคลุมทุกๆอย่างเท่านั้นเองแต่ถ้าเราจะคิดให้มันเป็นขั้นตอนแรกก็คือต้องประเมินก่อนว่าเรากำลังเจอกับปัญหาอะไรบ้างนะครับถ้าเราประเมินเรื่องของปัญหาได้แล้วเนี่ยเราก็มาคิดวิธีแก้โดยใช้สาขาวิชาชีพช่วยกันคิดเสร็จแล้วนำเสนอกับคนไข้คนไข้ทำได้ไหมทำได้แล้วถามแค่คนไข้ทำได้ก็ไม่เพียงพอต้องถามคนไข้ก่อนว่าแล้วหลังจากนั้นน่ะคนไข้คิดว่าจะต้องดูอะไรที่เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามนะครับแล้วก็ต้องมีการประเมินผลนะคนเราไม่ใช่ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปเลยทำเสร็จปุ๊บต้องเป็นการประเมินผลแล้วปรับเปลี่ยนวิธีในการแก้ไขให้มันเหมาะสมกับผลที่เราได้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเราทำอย่างเดียวอะเอายาตัวนี้จบหายไปเลยไม่ต้องมาตรวจอีกมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับถ่ายหลังอาหาร3มื้อผิดปกติไหมไม่ผิดปกติครับ Sodium Valproate ชื่อการค้า Depakin ใช้คนอัลไซเมอร์จิตเวชได้รับยาดังกาเมทาโซนให้คนไข้เดินลำบากกั้นปัสสาวะไม่อยู่เร็วขึ้นไหมไม่ครับยาตัวนี้ไม่มีผลเช่นนั้นนะครับแต่คนที่กิน Valproate นานๆเนี่ยเอ่อมันก็มีข้อเสียบางอย่างเหมือนกันบางทีมันทำให้เกล็ดเลือดต่ำได้มีปัญหาต่อตับได้บางคนก็จะทำให้มีภาวะแอมโมเนียสูงในร่างกายซึ่งภาวะแอมโมเนียสูงเนี่ยต้องรู้นะถ้าคุณไม่ได้เจาะแอมโมเนียเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับ มันไม่มีอาการอะไรที่แบบเดาได้ว่าเฮ้ยนี่เป็นแอมโมเนียสูงแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาการทางระบบประสาทเราจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องเจาะเลือดดูเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วิธีแก้ของมันก็คือกิน L-carnitine 1,000มิลลิกรัมอาจจะกินเช้าเย็นหรือเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับสามารถลดปริมาณตัวแอมโมเนียลงมาได้นะครับเภสัชบอกห้ามกินผักใบเขียวเกินปริมาณที่กินประจำใช่ครับ เวลาไปกินข้าวด้วยกันหลังจากนั้นบางคนท้องเสียบางคนไม่เสียปริมาณเม็ดเลือดขาวและแบคทีเรียจุลินทรีย์ลำไส้ต่างกันเหรอครับไม่ใช่ครับมันไม่ได้ดูแค่ปัจจัย2ปัจจัยนั้นแหละต้องไปพูดถึงระดับพันธุกรรมกันเลยว่าเขามีพันธุกรรมที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับทางการแพทย์เนี่ยมันมักจะไม่ใช่มีแค่เหตุผลเดียวที่ทำให้คนเราเนี่ยต่างกันมันจะมีหลายเหตุผลนะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเม็ดเลือดขาวจุลินทรีย์แค่นั้นอาจจะไม่เพียงพอนะครับที่เคยไปเยี่ยมบ้านคนไข้ติดเตียงไปดูบ้านสภาพความเป็นอยู่ก็ดีแล้วครับ อันนั้นก็สมควรที่จะต้องทำเนาะยังไงตอนนี้ก็หมดคำถามเรียบร้อยแล้วงั้นเราก็สบายแล้วเราพักผ่อนเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่ามาตอนนี้เดี๋ยวคงต้องมาดูว่ามีเรื่องอะไรใหม่ๆทางอินเทอร์เน็ตที่แบบน่าสนใจแล้วเราเอาเรื่องนั้นมาลองวิเคราะห์ลองพูดให้ฟังดูนะครับอาจจะน่าสนใจก็ได้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่สนับสนุนมาด้วยนะครับทาง TikTok แล้วก็ทางยูทูบนะครับ วันนี้เราตอบคำถามเฉพาะเมมเบอร์ซึ่งตอนนี้เมมเบอร์ไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับน่าจะสบายเดี๋ยวเราก็ผ่านไปนะครับรีวิวห้องทำงานได้หรือเปล่าไม่ได้ครับปล่อยแสงก็เดี๋ยวค่อยปล่อยอย่างงี้ไปก่อนแล้วกันนะมีแสงซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยนี่ก็ปล่อยอีกปล่อยแล้วเดี๋ยวหลบอะไรอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
ติดต่อไปช่วยเหลือเด็กผู้หญิงจีนคนหนึ่งโดน scammer หลอกหมดตัวพบว่าจิตใจเขากำลัง breakdown มากๆสามารถ manipulate ชักจูงไม่ได้ทุกอย่างน่าสงสารมากมีคำแนะนำไหมยังไม่มีเลยครับอันนี้ต้องเจอจิตแพทย์นะครับพวกเนี้ยต้องเจอจิตแพทย์เสมอนะเวลาเราเจอปัญหาที่มันหนักขนาดเนี้ยอย่าเพิ่งเชื่อคำแนะนำใครทั้งสิ้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนจัดการจะดีที่สุดนะครับขอบคุณคุณณหทัยนะครับที่สนับสนุนมานะครับเคยอ่านข่าวว่ามีคนป่วยเป็นอุจจาระเต็มท้องด้วยผมก็เคยเอามาวิเคราะห์ไปแล้วไงครับ อืมเรื่องที่เอามาพูดน่าสนใจก็มันแล้วแต่ว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ไม่เหมือนกันเสมอเนาะแสงเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมันจะเป็นแสงโผล่มาจากสักที่หนึ่งนะข้างหลังเราไม่น่าเชื่อว่ามันมีอย่างงี้ได้นะครับแต่ทาง TikTok นี่อดเห็นเนาะเพราะว่ามันทำได้เฉพาะอีกทางหนึ่งเท่านั้นเองทาง TikTok มันไม่สามารถทำและเห็นอะไรได้นะครับนี่แปลกดีห้องทำงานวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่อยากจะรีวิวนะ แล้วก็ของในเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะต้องทิ้งด้วยเพราะว่ามันแบกไปไม่ได้มันเยอะเกินนะครับส่วนจะมีใครเอาไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเราก็ขนไปได้บางอย่างบางอย่างก็ขนไปไม่ได้เพราะว่ามันเยอะอย่างเงี้ยยังมีกล่องอะไรที่อยู่ข้างล่างหนังสือนี่ก็ให้รุ่นน้องไปหลายเล่มแล้วเหมือนกันก็ยังเหลืออยู่เลยนะครับขอบคุณคุณอาร์ตนะครับที่สนับสนุนมานะครับขอฝนตกอืมชอบชอบกรุงเทพที่มันฝนตกนี่ มันน่าจะมีฟ้าผ่าเลยนะมันไม่มีมันทำอย่างงี้ได้เปล่าไม่รู้แล้วถ้าทำอย่างเงี้ย3นิ้วไม่ได้นี่ประมูลของโดนทิ้งร้องไห้ก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพยายามเผามันทิ้งเลยแล้วกันมันจะได้ไม่ทันร้องไห้นะครับประมูลของก็ประมูลได้นะแต่ผมขี้เกียจส่งอะคือไม่รู้ว่าคนที่เขาขายของออนไลน์แล้วเขาแบบไปส่งกันเยอะๆเขาแบบโอ้โฮมีความขยันขนาดนั้นได้ยังไงคือแค่เราเอาของไปส่งเรายังแบบเฮ้ยขี้เกียจเลยนะยิ่งส่งไปจากต่างประเทศนี่มันแพงด้วยนะครับ ชอบเรื่อง Toy Story หรือเปล่าเอ่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับแต่ตอนดูก็ดูได้อยู่นะครับผ่านชิปปิงก็ขี้เกียจครับควรพาไปพบจิตแพทย์ใช่ไหมครับเหมือนตอนนี้เขาฟังแต่ผมใช่ครับควรครับ Inside Out ยังไม่ได้ดูครับกำลังรอคนมาเล่าอยู่ผมชอบให้คนสปอยล์นะถ้าเล่ามาทั้งเรื่องได้เนี่ยสามารถเล่ามาได้เลยคือผมเนี่ยไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเซอร์ไพรส์แล้วก็อุบไว้ไม่ยอมบอกหรือตอนจบไม่ยอมบอกเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องเลยคือแบบเรารำคาญคนประเภทนี้มากคือคุณสปอยล์มาได้ทั้งอย่างเลยเล่าทั้งเรื่องมาเลยก็ได้ตอนจบยังไงนางเอกพระเอกมันมีปัญหาอะไรยังไงกันคือเล่ามาทั้งเรื่องได้ถ้าผมชอบผมก็จะไปดูอยู่ดีนะครับแล้วจะไม่สนใจด้วยว่าเคยฟังมาแล้วนะ หรือว่าเฮ้ยเราเตรียมเซอร์ไพรส์กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ของขวัญเราต้องอยากให้เขารู้ก่อนว่ามันคืออะไรบอกผมมาเลยก็ได้ครับว่าของขวัญคืออะไรผมจะไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาบางทีถ้าเกิดว่าไม่ยอมบอกแล้วมันเป็นของที่ผมไม่ชอบด้วยเนี่ยเราก็ไม่ชอบอยู่ดีนะครับมีใน Disney Hotstar ก็ยังไม่ได้ดูอะครับวันหลังสปอยล์หนังให้ฟังก็เขียนได้ครับหนังสนุกๆ ใช่ผมชอบฟังสปอยล์แล้วจริงๆสปอยล์เนี่ยมันเริ่มมาจากสมัยก่อนตอนผมเริ่มอ่านหนังสือคือมีวันหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าอยากอ่านนิยายสักเรื่องหนึ่งอันนี้ผมเคยเล่าไปแล้วเหมือนกันนะครับอยากอ่านนิยายอะไรสักเรื่องหนึ่งเพราะเห็นคนอื่นเขาอ่านกันมันน่าจะสนุกผมก็เลยเดินไปที่เอ่อร้านหนังสือแล้วก็ดูว่ามันมีมันมีหนังสืออะไรที่มันเป็นนิยายที่แบบดังบ้างเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มจากตรงไหนเพราะว่า มันเยอะไปหมดแล้วเราก็ไม่เคยอ่านมาก่อนไม่เคยติดตามเลยด้วยเราก็เลยเลือกจากการที่อ้อหนังสืออะไรเนี่ยที่มันเป็นท็อปฮิตติดชาร์ตขายดีอันดับ1มันต้องเรื่องนั้นน่ะแหละนะครับปรากฏว่าเรื่องนั้นก็คือ Autumn in My Heart เศร้าทั้งเรื่องเลยแต่มันซื้อมาแล้วอะซื้อหนังสือมาแล้วมันไม่อ่านก็ไม่ได้อะมันก็ต้องอ่านให้จบมันก็เสียดายตังค์ก็แบบโอ๊ยคนโน้นก็ตายคนนี้ก็ตายนี่ก็มามีปัญหากันอีกจบทั้งเรื่องก็คือสรุปว่ารู้งี้ไม่ซื้อมาดีกว่า หลังจากนั้นเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเวลาซื้อหนังสือผมเลยถามคนขายก่อนตอนจบเป็นไงครับถ้าคุณเล่าไม่ได้ผมอ่านเองเปิดอ่านเองเลย
เปิดอ่านตอนจบก่อนว่ามันเศร้าหรือเปล่ามันมีปัญหาหรือเปล่าถ้าไม่มีปัญหาค่อยซื้อนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องเป็นแบบนั้นเสมอนะครับไม่งั้นมันจะไม่อยากจะได้มานะครับ Inside Out เด็กวัยรุ่นหรือเพิ่งทำงานเริ่มโตชอบและเข้าใจมากดีเลยครับแทบจะเลิกเล่นเกมแล้วดูคนอื่นเล่นเป็นหลักบนยูทูบก็ดีนะครับบางคนสปอยล์สนุกกว่าหนังจริงอีกนั่นสิผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะเพราะว่าในหนังบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ดูอะไรนะครับ Akira ต่อหรือเปล่าเล่ม6ยังไม่ได้อ่านเล่ม6เลยครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าดาวน์โหลดมาหรือยังยังไม่น่าจะได้ดาวน์โหลดมั้งลองเปิดในนี้ก่อนเพราะว่าเราก็เอามานี่นี่เล่ม6เดี๋ยวมันมีแค่6เล่มเองมันยังไม่มีอะไรมามากกว่านั้นเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อนี่แล้วก็มีทุกอย่างปกติ iPad นี่เอาไว้ใช้อ่าตัดแต่งวิดีโอแล้วก็ลงนะครับคนอื่นเขาใช้ในคอมนะผมใช้ใน iPad ง่ายกว่าเยอะเลยแล้วผมก็ไม่ได้มีตัดต่ออะไรมากมายขนาดไหนด้วยนะครับอันนี้อะไร Inside Out เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์พื้นฐานของเด็กหญิงคนหนึ่งมี joy sadness fear anger disgust อ๋อก็ดีนะครับบางทีชอบแค่เพลงประกอบหนังเศร้าก็ไม่ดูเลยดีนะเก็บของตั้งแต่ตอนย้ายห้องแล้วใช่หรือเปล่าเหลือของไม่เยอะแล้วที่จะเก็บโอ้เหลือเยอะมันแกะออกมาหมดนะครับแกะออกมาหมดเราก็ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งอยู่ดีอะครับมันก็วุ่นวายเหมือนกันนะครับคลิปหมอฟ้า Blue Zone ตัดต่อเยอะมากคือผมไม่มีเวลาที่จะตัดต่อได้ขนาดนั้นคือทีมงานผมก็ไม่มีนะแล้วคือมีมันก็อาจจะแบบไม่แน่ใจว่าเราจะเชื่อมือเขาได้มากแค่ไหนนะ คือผมมองว่าถ้าเป็นงานที่ผมทำด้วยตัวเองแล้วมันดีนะเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกคนมาทำงานให้เราคนหนึ่งอะผมก็จะเลือกมากๆเลยอะว่าถ้ามันทำไม่ได้แบบอย่างที่เราต้องการอะเราก็ทำเองเสียดีกว่านะครับเพราะถ้ามีปัญหาสนุกมันเศร้าเกินอะผมไม่ค่อยชอบหนังเศร้าเดี๋ยวนี้ถ้ามันเป็นหนังเศร้าก็ไม่ต้องมาให้ผมดูเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียเวลาไม่ดูแล้วแต่บางคนบอกโอ้มันได้อารมณ์เศร้าแล้วสวยงามร้องไห้มันทำไมอะ เราอยากจะแบบดูหนังแล้วมันมีความสุขสนุกนะเราไม่อยากจะแบบเฮ้ยมันเศร้าเพราะชีวิตจริงมันก็แบบมีแต่เรื่องอยู่แล้วนะมันจะให้เป็นลำบากไปกว่านั้นเพื่ออะไรนะครับอืมหนังผีไม่ชอบดูแต่หนังที่ดูก็เป็นหนังผีหรือเปล่าใช่ไหมหนังผีมันก็มีทั้งหลายเรื่องทั้ง Casper อะไรพวกนี้ก็หนังผีนะครับเคยอ่าน Autumn in My Heart แล้วร้องไห้เกือบทุกตอนลองอ่านใหม่แล้วลองหัวเราะดูนะครับผมว่ามันอาจจะทำให้สนุกก็ได้นะครับ คนกลัวหนังผีก็จะชอบดูหนังผีเนาะเหมือนแบบบางทีฟัง The Shock The Ghost อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะแบบฟังดูแล้วแบบเอ๊ะสนุกทั้งๆที่ก็กลัวนะครับแล้วก็เลือกเวลาฟังด้วยต้องไปฟังตอนมืดๆอยู่คนเดียวกลางคืนเนี่ยประหลาดเข้าไปใหญ่นะครับเหมือนแต่ก่อนตอนที่มันมีเรื่อง Shutter อะตอนผมดูเพราะเห็นมันดังมากตอนนั้นก็ไปอยู่ต่างจังหวัดไปทำงานที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนอีก3คนพวกเราก็นอนอยู่ห้องเดียวกันน่ะแล้วก็มาเปิดคอมดูกันตรงกลางห้องอะเปิดไฟแบบสลัวๆแล้วก็ดูกันมันได้บรรยากาศดีเหมือนกันหนังทำให้จิตตกหลอนเองไม่ดูก็ดีแหละครับดูอะไรที่มันตลกๆสนุกดีกว่านะครับอืมเรียนเชิญแม่มาเป็นแขกรับเชิญไลฟ์ ต้องดูก่อนว่าแม่เขาจะว่างคุยกันนานแค่ไหนแต่ปกติแม่นี่เวลาคุยโทรศัพท์กับผมจะคุยนานเสมออยู่แล้วเขามีเรื่องคุยไปได้เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวลองดูก่อนยังไม่แน่ใจ Three Body Problem อันนี้ไม่เคยดูนะครับทีมสร้าง Game of Thrones ผมไปไอซ์แลนด์ไปภูเขาที่เขาถ่ายทำ Game of Thrones ด้วยนะครับเจ๋งดีที่มันเป็น Valley ใหญ่ๆเขียวๆอะนะครับไปดูตรงนั้นนสพเรียนผ่าอาจารย์ใหญ่แข็งแกร่งมากไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรเลยเนื้อหาที่เรียนมันเยอะอะครับคือถ้ากลัวผีเนี่ยแล้วไม่ยอมไปผ่าเนี่ยมันก็สอบตกอะครับคุณต้องเลือกเอาสักอย่างว่าจะเอาสอบตกหรือจะเอากลัวผีคุณต้องเลือกเอานะครับมันทำไปไม่ได้นะครับวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมจัดเต็มก็ดีอะครับอืมยังไม่เคยดู Shutter เลย ก็ดีแล้วครับถ้าดูแล้วเดี๋ยวคุณอาจจะปวดบ่าปวดไหล่ก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่ทำไมเราถึงปวดบ่าปวดไหล่คือไอ้เรื่อง Shutter เนี่ยอ่าผมจำไม่ค่อยได้มันนานมากแล้วน่า10กว่าปีแล้วใช่ไหมใครแสดงอนันดา Everingham ใช่ไหมที่เขาแสดงแล้วก็มันจะมีวิญญาณเด็กคนหนึ่งเขาขี่คอก็ปวดคอก็จะมีคนล้อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเฮ้ยยูปวดคอหรือเปล่าปวดคอแล้วมีไปดูหรือเปล่ามีใครนั่งอะไรอยู่บนไหล่เราหรือเปล่านะครับ คุณเพียวทำงานเป็นหมอฟันเนี่ยก้มทั้งวันปวดบ่าปวดคอก็อาจจะดูเรื่อง Shutter แล้วหลอนหน่อยอุ๊ยเราปวดคอเราต้องไปทำบุญแล้วว่ะเดี๋ยวมันมีใครมานั่งบนคอเราหรือเปล่าไม่รู้เราปวดทุกวันเลยเนี่ยทำฟันทีไรก็ปวดทุกทีเลยมันมีเด็กมานั่งบนคอเราวันที่เราทำฟันหรือเปล่าแต่ผมจะบอกงี้ครับเด็กเนี่ยมันหนักนะ หนักจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆแล้วมันนั่งอยู่บนคอคุณนะผมว่าคอคุณน่ะหักไปนานแล้วล่ะมันหนักเนี่ยคอตกอย่างงี้เลยนะครับเด็กไม่ใช่ของเบานะครับแล้วในเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เด็กทารกมันเป็นเด็กตัวใหญ่ๆโน่น7-8ขวบโน่นตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่แล้วก็7-8ขวบหนักเท่าไรอะ30กิโลอย่างเงี้ยหนักนะถูกเปล่าคอคุณรับน้ำหนัก30กิโลได้ตลอดเวลาหรือเปล่าก็ไม่ได้ถูกไหมครับอืมชอบพี่แทซกและสงสารพระรองอย่างงี้เนาะ หนังเรื่องนี้เจ้าของหนังโดนเพื่อนฆ่าตายก่อนหนังฉายเดือนหนึ่งโดยวางยาพิษแล้วหลอกว่าเป็น probiotic ทำคลิปวิเคราะห์วิธีป้องกันได้ไหมครับไม่น่าจะได้ครับไม่มีวิธีในการป้องกันคนเราเนี่ยมันป้องกันไปเสียทุกอย่างไม่ได้หรอกครับอืมเรื่องนี้เคยดูผีนั่งคออนันดาดูแล้วสนุกน่ากลัวก็อย่างงี้แหละครับเป็นธรรมดาบางทีเราดูหนังอะไรน่ากลัวเราก็ปิดเสียงเสียมันจะหายน่ากลัวเลยทันทีนะครับจะหลอน Member ไม่ได้นะมันไม่มีอะไรจะหลอน Member เนาะ เรื่องชอนต๊อกเป็นละครอิงประวัติศาสตร์อืมส่วนล้อต๊อกเนี่ยเป็นปรมาจารย์ตลกรุ่นแรกใช่ไหมครับมีอะไรหลอน Member ได้อีกมันไม่มีหรอกนะครับปกติเราก็ไม่ต้องมีอะไรที่น่ากลัวนะครับ Shutter ที่นั่งคอเป็นผีผู้หญิงเคยเป็นแฟนชั่วคราวของพระเอกเขาอาจจะตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็ต้องหนักอยู่แล้วถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ก็น่าจะหนักอยู่ใช่ไหมครับเกิดทันล้อต๊อกเกิดไม่ทันหรอกครับแต่ว่าเคยเห็นอยู่สมมุติว่าถ้าคุณมีผีขี่คอคุณจะว่าไง ผมจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีมารยาทอะคอของเขามาขี่ทำไมหนักลงไปเสียถ้าจะขี่ก็จ่ายตังค์มาอย่างงี้โน่นนะครับ Reacher ภาค1-2องอันนี้ไม่เคยดูเลยครับวิ่งป่าราบคือไอ้คำว่าวิ่งป่าราบเนี่ยคนทั่วไปทำไม่ได้นะ มันต้องเป็นช้างเท่านั้นแหละที่ทำได้วิ่งไงวิ่งทีเดียวก็เหยียบต้นไม้ให้เขาแบนไปทั่วอะไรเงี้ยโอเคเข้าใจอยู่ถ้าคุณเป็นลูกช้างจะวิ่งป่าราบเนี่ยก็เป็นคำที่เหมาะสมแล้วเพราะเราวิ่งไปก็เตะต้นไม้พังหมดทั้งแถบเป็นป่ามันราบไปจริงๆนะครับแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปวิ่งก็ชนต้นไม้ก็ตายไปแล้วเนาะอาจจะไม่รอดเป็นเจอป่าราบก็ได้นะครับเรื่องยา Benzoglutathione ที่อันนี้แหละหลอนก็เป็นธรรมดานะครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้กินผมไม่สนใจโหนบาร์บ่อยๆจะมีหล่นผีหล่นเกาะไม่ไหว ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับพระเอกนี่ฉลาดก็
ลองไปดูนะครับผมก็ไม่ได้ดูเรื่องนั้นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะครับหนังผีบุปผาราตรีอ่รู้สึกว่าตอนนั้นผมไม่ได้ดูด้วยมั้งไม่ได้ดูบุปผาราตรีจริงๆหนังผีผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับมันไม่รู้จะดูไปเพื่ออะไรนะครับแต่เดี๋ยวเนี้ยมันจะมีคนสตรีมเมอร์เกมชอบเล่นเกมแบบเกมหลอนๆน่ะเกมที่แบบว่าไปอยู่ในบ้านที่มันมีผีมีตัวอะไรออกมาอย่างเงี้ยก็ผมก็ชอบดูเหมือนกันนะมันสนุกดีบางทีถ้าโดนผีกระชากคอทำไงหันไปต่อยมันสิครับ ใช่ไหมมันไม่มีมารยาทมันทำอะไรเราก่อนปกติคนมาว่าเราเรายังไม่เรายังจะว่ามันกลับเลยนี่ภาษาอะไรกับการมากระชากเรานะครับใช่ไหมถ้าผีหน้าตาปกติหน้าตาไม่ปกติคงต้องวิ่งถ้าหน้าตาไม่ปกติเราคงต้องอัดให้มันแย่ไปเลยนะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูสมมุติว่ามีคนกระชากคอคุณคนหนึ่งใช่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมีคนกระชากคอคุณมาแล้วคุณหันมาเนี่ยปุ๊บหน้าตาแบบปุปะไม่หล่อเลยอุบาทอย่างเงี้ยคุณทำไง คุณอาจจะตบเขาด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับแต่ถ้ากระชากกลับมาแล้วคุณหันมาแบบเจอแบบหล่อแบบระดับเทพแบบอ่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์อะไรเงี้ยหันมาเฮ้ยเฮ้อตบไม่ได้ใช่ไหมครับคุณอาจจะคุณอาจจะแบบโอ้ดีจังเลยมีคนหน้าตาดีขนาดนี้มากระชากคอคุณด้วยหันมาเจอแล้วเขาต้องชอบเราแน่ๆเลยถึงหันมากระชากเราอย่างเงี้ยนะครับนั้นผมก็เหมือนกันคือขึ้นกับผีที่มันมากระชากเราว่าหน้าตามันเป็นยังไงถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันไม่สวยเลยตายแน่นอนเอามัน ไม่ต้องอยู่เลยชาติหน้าก็ไม่ต้องเกิดด้วยแต่ถ้าหน้าตาดีว่าไปอย่างนะครับหอแต๋วแตกไม่เคยดูเหมือนกันนะครับบริษัททำเกมผีไทยอันนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับเอามีดไปแทงไส้กระสือผมก็ถ้าให้เลือกนะผมคงไม่เอามีดไปแทงไส้กระสือผมจะเอาเกลือไปโรยไส้กระสือมัน เจ๋งกว่าเนาะโหดกว่าด้วยซ้ำไปเกลือมันเค็มๆมันจะดูดน้ำออกมาทำให้ไส้มันเหี่ยวแล้วก็เจ็บปวดมากมายนะครับมีดมันก็ได้แค่แผลอันเดียวนะครับสกปรกด้วยเกิดมันมีกลิ่นอะไรเข้าไปข้างในเรากรีดมันออกมาเอาขี้มันไหลออกมาตรงมีดเราอีกมีดเปื้อนอีกแต่คุณเอาเกลือขว้างมันเลยนะมันจะไม่มีปัญหานะครับกลัวผีต้องทำ Holistic Care Plan หรือเปล่าต้องทำครับ Outlast เกมผีที่น่ากลัวอันนี้ไม่เคยดูเหมือนกันนะ ถ่ายรูปผีในบ้านผีสิงญี่ปุ่นอ๋อญี่ปุ่นมันจะมีป่าหนึ่งใช่ไหมที่แบบมันมีคนไปผูกคอตายที่นั่นเยอะๆแล้วเคยมีคนไปทำคอนเทนต์ที่นั่นแล้วไป disrespect เขาแล้วโดนด่าในยูทูบประจำอย่างเงี้ยนะผมเคยเห็นอยู่พักหนึ่งนะครับโรยเกลือย่างผมไม่ชอบไม่ได้มันกินไม่ได้ครับคุณคิดดูลำไส้ที่มีขี้อยู่ข้างในคุณโรยเกลือแล้วคุณคุณกล้ากินเข้าไปเหรอไม่อร่อยหรอกนะคุณจะกินไส้กระสือคุณไปกินอย่างอื่นดีกว่านะครับไส้อั่วยังพอว่าเนาะครับ มีอาจารย์แพทย์คนหนึ่งชอบหนังผีเรื่อง Jane Doe มากๆคนนี้เชี่ยวชาญการผ่าตัดบอกศพสวยจริงๆอันนี้ไม่เคยดูเหมือนกันผีในห้องนี้แอบละเมิด Privacy ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ Holistic Approach จากการแพทย์ไปอุจจาระไปผีนะเราต้องดูองค์รวมนะครับองค์รวมว่าทำไมผีมันถึงต้องมาหลอกเราด้วยมันมีคำถามมีปัญหาอะไรแล้วทำไมต้องหลอกเฉพาะเรารับผีได้เหรอหรือเรามีอะไรที่ผีมันต้องการก็ต้องเข้าใจนะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่ฝันเรื่องผีไม่เป็นไรครับฝันเรื่องอื่นก็ได้นะครับเฮ้ย2ชั่วโมงแล้วเราสมควรที่จะไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ลองคุยวันนี้อย่างที่บอกนะไม่ได้ตอบคำถามคนทั่วไปนะครับวันที่ตอบคำถามคนทั่วไปจะเป็นวันอื่นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ของก็วันเสาร์ที่ไทยที่อเมริกาเหมือนกันนะครับก็จะมาตอบคำถามอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะตอบทุกคน แต่ว่าถ้าคำถามเยอะก็ขึ้นอยู่กับคำถามของใครมันเด่นนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นเมมเบอร์หรือว่าเอ่อให้การสนับสนุนมามันก็จะสีมันจะเด่นกว่าคนอื่นก็จะเห็นอันนั้นก่อนนะครับ หรือคำถามใครที่แบบเฮ้ยดูเจ๋งดีเราก็จะตอบอันนั้นก่อนนะครับเราจะไม่ได้ดูทุกคำถามนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็ไปนอนหลับฝันเรื่องอะไรที่อยากจะฝันนะครับใครอยากจะฝันว่ามีคนขี่คอมีอะไรมากระชากมีผีเสื้อมีอะไรก็แล้วแต่นะครับตามสบายเลยนะครับวันนี้ก็เท่านี้คุณชนนี่ชอบขอลูกโป่งขอหลายอย่างนะลูกโป่งอืมเป็นคนที่
ชอบขออะไรเงี้ยเราให้แสงมีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังด้วยเนี่ยนะครับโอเคชนจะเห็นผีลูกโป่งก็ได้นะกลมๆดำๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตาโตๆนะครับอืมเหมือนภาพวาด scare หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วลองไปฝันอย่างงั้นดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ